ในความเป็นจริงหลักวิชาการการอนุรักษ์คือการใช้ประโยชน์อย่างชันฉลาด อุ้ย ครับ จงครับ Forest Telework Forest Satellite Forest Vacation ตอนนี้กำลังบูมในต่างประเทศ ซึ่งเป็นเชิงธุรกิจออกมาเลย ไม่ใช่ทุกป่าเนี่ยสามารถเทอราปีได้ มันต้องมีการแมเนจและจัดองค์ประกอบของป่า ครับ แล้วก็ต้องมีการเซอร์ติฟายที่เราพยายามไปอาบป่าเนี่ยยังไม่ได้เซอร์ติฟาย เราจะต้องใช้ป่าเฉพาะดอกเบี้ยไม่ใช่ต้นทุน โอ้โห วิธีการที่จะใช้ประโยชน์ป่าที่ยั่งยืนที่สุดคือใช้เฉพาะส่วนที่มันเพิ่มพูนขึ้นมา วันนี้ก็เลยอยากจะชวนคุยป่าไม้ใน ครับ มุมที่มันคือเทคโนโลยี ตอนนี้เรามีสูตรวัดคาร์บอนในต้นไม้ที่ง่ายใช้เวลาน้อย สูตรผมเนี่ยได้รับการตีพิมพ์ในวารสารชื่อว่า Forest ก็คือขั้นสูงสุดละ สุดยอด ได้ค่าการกักเก็บคาร์บอนสูงกว่าสูตรเดิมประมาณ 5-6% ซึ่งอันนี้ระดับโลกยอมรับแล้วด้วย ยอมรับครับ และในไทยก็ประกาศใช้ได้ใช่ไหมครับ ประกาศใช้ทั่วประเทศแล้วครับ โอ้โหผมมือก่อนครับ สุดยอดครับอาจารย์ บางคนต้องรอถึง1 ปี กว่าจะได้มาที่นี่ คุณแม่ของน้องมานะใจดีนะคะ ค่ะ จะขอแจ้งเลื่อนนัดผ่าตัดของน้องออกไปก่อนค่ะ ถ้ามีห้องผ่าตัดมากพอ ทุกชีวิต รออีกแป๊บนึงนะ จะไม่ต้องรอนาน เพราะทุกการบริจาคคือการพาคนที่รักกลับไปหาคนที่รอ เวลาเราพูดถึงคำว่าป่าไม้ทุกท่านนึกถึงคำว่าอะไรครับ หลายท่านก็จะนึกถึงคำว่าอนุรักษ์หรือว่ารักษาเอาไว้ หรือการปลูกป่า ซึ่งนั่นเป็นเรื่องดีนะครับ วันนี้อยากจะชวนคุยในอีกมิติหนึ่ง รู้ไหมครับว่าป่าไม้จริงๆแล้ว มันเป็นสินทรัพย์ทางเศรษฐกิจที่สูงมาก มันเอามาทำอะไรได้อีกเยอะมาก และในป่าไม้เองมันมีเทคโนโลยีของมัน โดยเฉพาะวันนี้เรามีสตอรี่ใหม่ๆ เรื่องของโลกที่ไปในทางสีเขียวมากขึ้นคาร์บอนเครดิตแบบนี้เป็นต้น บางทีป่าไม้ถ้าเรามองในมุมใหม่ และใช้เทคโนโลยีให้มันเป็น ประเทศไทยก็อาจจะมีขุมทรัพย์ทางเศรษฐกิจ หรือโอกาสอะไรอีกมากมาย เรามาลองชวนคุยกันครับว่า เราจะมองป่าไม้ในมุมใหม่ได้อย่างไร ก็สวัสดีทั้งสองท่านนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ให้เกียรติกับรายการ ครับ คุณทิวเหมือนเดิมเอาเริ่มต้นก่อนที่จะแนะนำแข ครั ก บ วันนี้ซึ่งผมว่าน่าจะน่าสนุกมากๆเลย ครับ ทำไมวันนี้อยากคุยเรื่องป่าไม้ครับ ใช่ครับก็จริงๆก็สงสัยตัวเองเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆตัวเองก็ทำเรื่องของควอนตัมเรื่องของ optimization เนาะซึ่งตอนแรกเนี่ยก็ความรู้สึกผมคือมันน่าจะห่างไกลป่าไม้มากๆเลย แต่ว่าเผอิญก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับอาจารย์ขวัญชัยมาก่อนนะครับในการที่จะทำเรื่องของ planning logistics ที่เกี่ยวข้องกับ biomass เนี่ยแล้วพอมันมีจำนวนมากๆปุ๊บก็เข้ามาคุยดีเทลกันแล้วแบบเฮ้ยมันมีอะไรที่ต้องคิดต้องคำนวณเนี่ยเยอะมากเลยเอาง่ายๆแค่สมมุติว่าเราตัดไม้มาเอาขึ้นรถเอาเข้าโรงไฟฟ้าเลยเนี่ยไอตัวเนื้อไม้เองเนี่ยมันก็มีน้ำอยู่จำนวนมาก 30-40% ก็ว่าไปจริงๆถ้าเราไปดีทัวร์เอาไปทำวูดแพลเลตไปรีดน้ำออกหน่อย แล้วพอขนเนี่ยน้ำหนักมันลดลงจริงๆมันอาจจะคุ้มค่ากว่านะครับ เฮ้ยแต่ไอโรงงานนั้นมันควรจะตั้งอยู่ที่ไหน มันควรจะมีขนาดใหญ่เท่าไหร่เราควรใช้รถ EV ไหมรถเราควรใช้กี่ล้อ คือมัน รถ มี เล็ ราก ยละเอียด เข้าได้ ของมัน รายละเอียดยุบยิบ มันไม่ใช่แบบ ย่อย ที่ ก เรา ลย อาจจะเป็นภาพจำตอนเด็กๆเนาะตัดไม้มาแล้วมาทำบ้านทำเฟอร์นิเจอร์ซึ่งวันนี้ก็มีน้อยลง ใช่ ไม่ใช่แค่นั้น ใช่ครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมเล่าในเชิงของแค่ไบโอแมส ครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยก็มาคุยกับอาจารย์เพิ่มเติม มันก็มีหลายแอเรียมากเลยที่เราสามารถบริหารจัดการป่ามาเป็นฟังก์ชันที่เราต้องการได้ ไม่ว่าจะทำให้มันดูดซับคาร์บอนได้มากขึ้น ครับ ไม่ว่าจะเอามาการเรื่องของดินถล่มหรือเอามาทำเป็นกิจกรรมใหม่ๆ เช่นการอาบป่า ใช่ๆๆ ที่เดี๋ยวคงจะได้เล่าให้ฟังว่า เออ คืออะไรหรือว่าเป็นลักษณะของการทำเทอราปีหรือการเรียนรู้ต่างๆเนี่ย เพราะงั้นมันคือเป็นการบริหารจัดการที่ผมคิดว่าเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาจับได้เยอะไม่ว่า ครับ จะเป็นเรื่องของ Big Data AI อะไรต่างๆนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะชวนคุยป่าไม้ใน ครับ มุมที่มันคือเทคโนโลยี ม คือเราคุยว่าตอนนี้เทคโนโลยีล้ำๆมีเรื่องของอะไรมี Space Technology อืม Quantum Biotech Technology Biotech Nuclear อันเนี้ยเราจะพูดถึง Forest Technology แล้วเป็น เฮ้ย New Forest Service น่าสนใจ ที่เราจะปรับปรุงฟังก์ชันของป่าไม้ให้มัน ครับ ได้
สิ่งที่เราต้องการออกมา แล้วก็ยังคงอนุรักษ์ไว้ด้วย ใช่ ผสมกันไปเพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำตัวเองสั้นๆก็ได้ครับอาจารย์ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของป่าไม้แล้วก็สอนหนังสืออะไรยังไงที่ไหนครับอาจารย์ ครับผมปัจจุบันเป็นอาจารย์อยู่คณะวรรณศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ครับ ภาควิชาการจัดการป่าไม้นะครับ อืม สอนเรื่องเกี่ยวข้องกับนโยบายบริหารกฎหมาย เกี่ยวกับการป่าไม้ แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งห้องปฏิบัติการหนึ่งซึ่งเป็นระดับนานาชาติ ชื่อว่าห้องปฏิบัติการรุกขะกาละวิทยาเขตร้อนรุกขะก็คือต้นไม้ ครับ กาละคือเวลา แล้วผมสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 2548 ร่วมกับมหาลัยโคลัมเบียของนิวยอร์ก แล้วผมก็เป็นกรรมการระดับชาติ เช่น กรรมการนโยบายป่าไม้แห่งชาติ กรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ครับ กรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ ประมาณสัก 14-15 คณะ สุดยอดครับ ปัจจุบันนะครับ ก็เลยพอที่จะมองเห็นภาพรวม ครับ แล้วก็ภาพลึกของทรัพยากรป่าไม้ระดับห เรีย นึ่ ก ง ว่า ครับ เป็นด็อกเตอร์ป่าไม้มิสเตอร์ป่าไม้ของเมืองไทยก็ว่าได้ ก็ ก็บอลทูบีฮะก็คือเรียนมาด้านนี้โดยเฉพาะไม่ได้เรียนอย่าง ก่อนจะไปลงเลยอาจารย์ชอบใช่ไหมชอบเรื่องนี้ตั้งแต่เด็กหรือพ่อ ผมเป็นเด็กบ้านนอกครับ ครับ ก็สมัยเด็กๆ ก็ต้องพึ่ ที่ งพิง เกิด ป่า ที่ไหนยังไง จังหวัดสุรินทร์ครับ อ๋อ จังหวัดสุรินทร์ไว้เด็กๆ ตี 5แม่ก็ถือตะกร้า แล้วไปเก็บเห็ดเก็บดอกกระเจียวเก็บอะไรพวกเนี้ย โอ้ เราก็เห็นว่าป่าเนี่ยมันคือแหล่งอาหาร มันคือแหล่งสมุนไพรชั้นยอด อืม แล้วก็มันมีคุณค่า เราไม่มีโอกาสเห็นภูเขาเยอะๆ เหมือนตามอุทยาน แต่เราเห็นแค่ป่าเล็กๆ ในชุมชนเราก็เห็นคุณค่าของมัน และอีกอย่างในช่วงยุคผม อ่า ยุคผมเป็นยุคที่ถ้านึกภาพออกคือเป็นยุคที่คุณสืบนาคเสถียรเพิ่งเสียชีวิตได้ อ๋อกระแส ได้ปีเดียว กระแสกำลัง กระ มา แสแรงมาก เราจะทำยังไงให้เรามีอุดมการณ์แบบนี้ ในฐานะอาจารย์อาจารย์ว่าวันนี้ป่าไม้มันคืออะไร ภาพที่คนมองปัจจุบันเนี่ยมันเป็นภาพที่อาจจะขัดหลักวิชาการนิดหนึ่ง อืม อย่างเช่นถ้าพูดว่าอนุรักษ์ป่า คนส่วนใหญ่จะมองว่าไม่ใช้ อืม ต้องดูแลรักษาต้องอะไรหลายอย่าง แต่ในความเป็นจริงหลักวิชาการการอนุรักษ์คือการใช้ประโยชน์อย่างชาญฉลาด อุ้ย ครั จริงเหรอฮะ ใช้ประโยชน์อย่างชาญฉลาดคำว่าชาญฉลาดหมายถึงว่า ป่าเป็นทรัพยากรที่ทดแทนได้ เราใช้เต็มศักยภาพ ในขณะเดียวกันห้ามเสื่อมโทรม อื ห้ามเกิดผลกระทบทั้งทางกายภาพและสังคมนั่น แสด คื งว่าเราใช้ได้ ใช้ได้ครับป่า และควรใช้ และควรใช้แต่ประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่มุมมองของคนมองว่าการอนุรักษ์คือการ ไม่ใช่ เก็บรักษาไว้ให้คนรุ่นหลัง เออ แล้วก็ใช้เฉพาะทางอ้อมก็คือไม่ไปเอาเนื้อไม้ ครับ ไม่ไปเก็บ ใช่ มาใช้ แต่ในความเป็นจริงป่าเนี่ยถ้าเราไม่ใช้เนี่ยมันก็จะเหมือนทรัพยากรอื่นๆ คืออาจจะเสียหายไปผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัด ครับ ๆต้นไม้ในป่าเนี่ยพอเราไม่ใช้มันหมดอายุไข อืม มันก็ตายยืนยกตัวอยู่ในป่า ลักษณะอย่างนี้โดยหลักการแล้ว ถ้าเป็นนักบริหารจัดการป่าที่ดีเนี่ยก็จะพยายามวิเคราะห์โครงสร้างว่าจะทำยังไงให้มันเกิดความยั่งยืนด้านผลผลิต ก็ต้องไปปรับโครงสร้างมัน อืม อาจจะไปเปิดชั้นเดือนยอดเพื่อให้แสงเข้าและให้เกิดลูกไม้ขึ้น โอ้ อะไรอย่างเงี้ยฮะนั่นคือหลักทฤษฎี แต่ภาพที่เราเห็นตอนนี้คือ ถ้าพูดถึงอนุรักษ์คือปิดการใช้ ครับครับครับ ปิดการใช้ไปเลย ครับ ซึ่งมุมมองนี้จริง ๆ ถูกในระดับหนึ่ง แต่ไม่ถูกทั้งหมด อืม เพราะว่าเราท่องกันมาตั้งแต่เราเรียนประถมมัธยมว่าทรัพยากรป่าไม้คือทรัพยากรที่ทดแทนได้ ใช่ มันต่างกับน้ำมันหรือพลังงานฟอสซิล ใช่ นะฮะ มีวัน ที่ หมดไป อืม มันต่างกับอากาศที่ไม่มีวันหมดไป อืม ใช่ไหมฮะซึ่งมี 3 ประเภทของทรัพยากร เพราะฉะนั้นป่าเนี่ยจริง ๆ มันแมเนจได้เสียต้องให้เกิดความยั่งยืนครับ เพราะฉะนั้นประตูบานแรกก่อนก็อาจารย์ในฐานะคนคุกคีกับป่า แล้วก็ผมเชื่อว่าอาจารย์รักป่าไม้ไม่แพ้ใครในประเทศเนี้ยอยากให้เปลี่ยนมุมมองก่อนว่าจริง ๆ เราบริหารจัดการมันได้ทำยังไงให้มันไม่เสื่อมโทรมและการอนุรักษ์ไม่ใช่การแช่แข็ง หรือว่าปล่อยมันไว้ แล้วก็ให้คนรุ่นหลังอย่างเดียว แต่จริงๆคือต้องใช้มันงั้นถามอาจารย์เพิ่มเติมว่าไอ้คำว่าใช้บริหารจัดการเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ก่อนอื่นที่มีคนคิดว่าอนุรักษ์คือรักษาเนี่ยเพราะเรามี lesson learn นะเรามีบทเรียน ประเทศไทยถ้าปล่อยให้มีการใช้ประโยชน์โดยไม่ควบคุมแล้ว อ่า ส่วนใหญ่จะใช้ภาษาวิชาการใช้เกินกำลังผลิต อืม การใช้เกินกำลังที่มันผลิตได้เนี่ยมันจะทำให้ไปใช้ต้นทุนมัน อ๋อ ทำให้ในช่วงเวลาถัดไปเนี่ยเราก็ผลิตได้ไม่ยั่งยืน ครับ อันนั้นคือบทเรียนที่ทุกคนจำเช่นมีการพยายามทำไม้โดยเอาไม้เกินที่คำนวณไว้ว่า10 ลูกบาศก์อาจจะใช้ไป20 ลูกบาศก์ ครับ ซึ่งเราทำแบบนั้นมาก่อน ซึ่งเราเคยทำแบบนั้น แล้วก็มีคดีความเต็มไปหมดเลยทำให้คนมีภาพจำว่า ถ้าปล่อยให้มีการใช้แบบนี้ป่าก็จะเสื่อมโทรมลง ครับ อืม เพราะฉะนั้นลักษณะของภาพต่อไปเนี่ยจะต้องมองป่าไม้ให้มากกว่าปัจจุบันและอดีต สมัยบริษัททำไม้มาทำไม้แล้วก็เอาตัดไม้ไปแล้วก็ไปทำไม้
แต่ป่าเนี่ยประโยชน์มันมีทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งภาษาทางวิชาการก็คือ tangible value กับ intangible value ไอ้ tangible value เราใช้มาเยอะมากก็คือเนื้อไม้ ครับ เนื้อไม้หรืออะไรแล้วแต่ที่เราใช้จากป่าแต่ intangible value ที่เราสัมผัสซึ่งมีหลากหลายมากแล้วก็ทรงคุณค่าป่าบ้านเราผมยืนยันนะครับผมว่ามีเสน่ห์และคุณค่าไม่น้อยกว่าประเทศอื่นมีความหลากหลายสูงกว่าเราอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรป่าในต่างประเทศส่วนใหญ่จะใช้ timber ก็เรียกว่า production forestry ครับ แต่ทุกวันนี้มันเป็นเรื่อง forest ecosystem service ต่างกันยังไงครับ forestry สองอย่างนี้ production forestry คือเป็นวิธีการในดั้งเดิมของเราคือพอมีป่าก็ไปตัดไม้พอไปตัดไม้เข้ามาใช้เน้นในเรื่องของเนื้อไม้เป็นหลักแต่ปัจจุบันนั้นป่าผืนหนึ่งโอ้โหประโยชน์มันเยอะมากมันเป็นเรื่องของทั้งเนื้อไม้ทั้งเป็นอาหารเป็นสมุนไพรนี่ทางตรงนะครับเป็นคาร์บอนเครดิตอะไรต่างๆพวกนี้ในขณะเดียวกันทางอ้อมของมันเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดในรายละเอียดว่าในต่างประเทศมันเป็นธุรกิจที่มันพุ่งไปไกลมากทางอ้อมอย่างเช่นทุกช่วงชีวิตของมนุษย์เนี่ยที่เราเกิดมาเนี่ยในต่างประเทศเช่นยุโรปเช่นฟินแลนด์หรือสวีเดนที่เป็นผู้นำการป่าไม้โลกหรือในเอเชียก็ต้องญี่ปุ่นถ้าเราไปดูเนี่ยเราจะเห็นว่าเด็กเกิดมาพอก่อน6 ขวบเนี่ยตอนนี้หลายๆโรงเรียนในญี่ปุ่นเนี่ยมีคำหนึ่งฮะก็คือ forest kindergarten หรือ forest school ผมเคยได้ยิน forest school เขาเห็นแล้วว่าการที่เด็กก่อนอนุบาลหรือช่วงอนุบาลเนี่ยไปอยู่ในป่าทุกวันศุกร์เนี่ยมีการพัฒนาการสมองที่เป็น proactive thinking creative thinking ปรับตัวได้ง่ายใช้ชีวิตได้ดีมีสมาธิและที่สำคัญคือแก้ปัญหาได้เพราะป่ามันมีความหลากหลายมันเห็นอะไร เหมือนที่อาจารย์เก็บเห็ดตอนเด็กๆอะไรอย่างนั้นครับ แต่พอโตขึ้นมาหน่อยทำงานเนี่ยมันจะมีการนำป่ามาใช้ประโยชน์ที่แบบคุ้มค่ามากเช่นอะไรครับผมยกตัวอย่างแรกคือเราทำงานเราก็มานั่งทำงานในออฟฟิศแบบนี้รู้สึกมีความเครียดนะใช่ครับมันจะมีคำหนึ่งซึ่งตอนนี้ในอิตาลีและในอังกฤษใช้เยอะก็คือ forest telework เราเอา iPad มาตั้งเราเอาอันนี้มาตั้งแล้วเราไปนั่งทำงานที่นู้นเนี่ยในป่าแต่ในต่างประเทศมองว่าไอ้ที่เราใช้เทคโนโลยีแล้วมาทำงานแบบเทเลเนี่ยแบบทางไกลเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นป่าเขาบอกว่าประสิทธิภาพในการทำงานสูงกว่าเดี๋ยวฮะหมายความว่าผมเนี่ยไปนั่งอยู่ในป่าครับแล้วก็ทำงานมีงานวิจัยรองรับว่ามีโอกาสทำงานมีประสิทธิภาพมากกว่าแล้วก็ความเครียดของพนักงานในบริษัทน้อยลงคือไม่ใช่ work from home อันนี้ work from forest forest telework ถ้าเป็น work from home ที่ใกล้เคียงสุดที่ต่างประเทศทำเป็นเชิงธุรกิจป่าคือสร้างป่ามาเพื่อเรียกว่า forest satellite เฮ้ยเหรอครับ forest satellite คือคล้ายๆ work from home ครับแต่ว่าสร้างเป็นเหมือนสำนักงานย่อยจริงๆ forest satellite ใช้ในไทยเยอะก็คือหน่วยป่าไม้ที่อยู่ในป่าครับเขาบอกว่าคนที่ไปเป็น forest satellite และไปทำงานในพื้นที่แบบนี้เนี่ยจะทำงานได้ดีมีสมาธิมีประสิทธิภาพแต่ในความเป็นจริงแล้วเราทำมาตลอดนะอย่างเช่นถ้าเรา brainstorming ในองค์กรเนี่ยมานั่งในห้องประชุมมันจะจำเจใช่แล้วเราก็เดินไปนู่นไปนี่ได้แต่ถ้าเราไปอยู่ในป่ากลุ่มเดียวกันเราเต็มประสิทธิภาพเหมือนเราไปเอาติ้งไปฟิลทริปอะไรแบบนี้เป็นต้นนี่ผมล่าสุดผมไปปีใหม่ไปเขาใหญ่ไงก็เป็นป่าเหมือนกันนะแต่อาจจะไม่ได้อยู่ในอุทยานตลอดเวลาก็ยังรู้สึกแบบอาจารย์อันนี้ไปเที่ยวมั้ยฮะไปเที่ยวครับก็ไม่ได้ทำงานใช่ทำงานนิดหน่อยแต่ที่ผมพูดนี่คือผมอย่างนี้อาจารย์ทำงานด้วยเที่ยวด้วยผมเผื่ออาจารย์จะได้เห็นภาพมากขึ้นผมเนี่ยทุกเช้าผมจะไปเดินในแต่ไม่ถึงกับป่านะมันก็เป็นริมทางถนนอะไรเงี้ยบางทีก็พูดตรงสนามกอล์ฟบ้างนะอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยแต่มันอยู่ใกล้เขาใหญ่มากอยู่ใกล้โซนอุทยานมากเป็นแบบที่อาจารย์พูดคือคิดงานไปด้วยนะแล้วก็รู้สึกว่ามันปลอดโปร่งจริงๆอันนี้ก็รู้สึกเป็นประโยชน์ไอ้นี่น่าจะถ้าผมวิเคราะห์ดูในต่างประเทศเขาเรียกว่า forest workation มันรวมกันระหว่าง work กับ vacation มีคำแบบนี้เยอะเลยแต่ว่าตอนนี้คำอะไรก็ได้เอา forest ไว้ด้านหน้านี่ต่างประเทศคือ forest telework forest satellite นะครับ forest workation ตอนนี้กำลังบูมในต่างประเทศว่าการสร้างป่าและต้องจ่ายตังค์ด้วยนะครับในการที่จะไปทำแบบนี้ดีซึ่งเป็นเชิงธุรกิจออกมาเลยหรือเราลอง forest podcasting เราไปจัด podcast กันในป่าอะไรอย่างนั้นอาจารย์ไปกับผมนะทำทีมงานก่อนโอเคอะไรพวกนี้ทำไมต่างประเทศถึงบูมเพราะเขาผ่านการวิจัยแล้วว่าการไปอยู่ในป่าแล้วก็ทำงานการอยู่ป่าและเรียนอนุบาลเนี่ยมันพัฒนาการได้ดีกว่าคือผมขอแวะตรงนี้นิดนึงแล้วผมรู้สึกว่าน่าสนใจคือ
ในอดีตเวลาพูดถึงป่าอาจารย์ forest มันจะเป็นคนหนึ่งคือเป็นนักอนุรักษ์เนาะหรือไม่ก็คนที่ชอบเดินป่าจริงๆอ่ะแล้วก็แยกส่วนกันนิดนึงแต่วันนี้มันเหมือนกับเขาเอาโลกการทำงาน โลกการเลี้ยงดูบุตรหลาน โลกของการจัดการอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเอาประโยชน์ของ forest เหมือนที่ผมได้ยินมากสุดเนี่ยที่วัยรุ่นพูดเยอะสุดนะคือ forest bathing ใช่ไหมคือการอาบป่าญี่ปุ่นเหมือนกันผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะมันมาผสมกันตรงนี้แล้วเขาก็มีงานวิจัยรองรับ แล้วเป็นธุรกิจเลยเป็นอะไรอย่างนี้ด้วยถูกไหมครับ อย่างที่ผมเรียนคือตอนเนี้ยเราอนุบาลทำงานจนเราป่วย พอเราป่วยมันมีคำหนึ่ง forest bathing ครับ ที่เหนือกว่า forest bathing ขึ้นมาหน่อยคือ forest therapy คือสมมุติที่ญี่ปุ่นตอนนี้คือสมมุติว่าเรามีภาวะความเครียดแล้วไปหาหมออาจจะไม่จ่ายยา แต่มีการจ่ายในใบสั่งแพทย์ว่าให้คุณไปอยู่ในป่าที่สำหรับ forest therapy 7 วัน จริงไม่ได้ ตอนนี้ไปไกลถึงขั้นนั้นแล้วครับ แล้วก็มีป่าที่อิตาลีมีผมจำชื่อไม่ได้ ก็ไว้สำหรับ forest therapy เพื่อรักษา สุดยอด เพื่อรักษาโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวป่าเนี่ยตั้งแต่เด็กจนถึงไปทำงานจนถึงเราเจ็บไข้ได้ป่วย ครับ หรือไม่เจ็บไข้ได้ป่วยแต่เราต้องการที่จะพัฒนาสมรรถนะของเราเนี่ยก็ไปเทอราปีหรือไปบัตติ้ง ครับ ในป่าก็ได้ซึ่ง ครับ แต่ผมเรียนนี่ครับว่าไม่ใช่ทุกป่าเนี่ยสามารถเทอราปีได้ มันต้องมีการแมเนจและจาก ครับ องค์ประกอบของป่า ครับ ที่ต่างประเทศนะครับ ครับ แล้วก็ต้องมีการเซอร์ติฟาย ฮะ ครับมีการเซ สำ อ หรับ ร์ติฟาย forest therapy ใช่ครับ ต้องมีการเซอร์ติฟายว่าอันนี้ ใช่ครับ ได้รับการรองรับแล้ว ใช่ครับไม่อย่างนั้นเด็กอนุบาลที่ไปทำ forest kindergarten หรือ forest school เนี่ย อาจจะอันตราย ลูกเขาเนี่ยโอ้โหพ่อแม่ก็เป็นห่วง จริง เพราะฉะนั้นพวกนี้มีการเซอร์ติฟายซึ่ง สุดยอด องค์กรนั่นเซอร์ติฟายอย่างเช่น FSC ครับ หรือ PEFC ซึ่งเป็นองค์กรระดับโลกเข้า ครั มา บ เซอร์ติฟายว่านี่ใช่ โอ้ มีการแมเนจที่ดีและพร้อมที่จะสำหรับภารกิจนี้ ครับครับ เพราะฉะนั้นผมเรียนว่าที่เราพยายามไปอาบป่าเนี่ยยังไม่ได้เซอร์ติฟาย เพราะฉะนั้นเราต้องแต่ว่าเรามีทรัพยากรที่ทรงคุณค่าที่เหนือกว่าต่างชาติ ครับ ดังนั้นเราสามารถสร้างมันได้ครับ น่าสนใจมากเลยแล้วผมว่ามุมมองนี้คือเป็นมุมมองที่เราไม่เคยคิดมาก่อน ใช่ ฉะนั้นผมถามอาจารย์เลยว่า โอเค ผมว่าความคิดทุกคนเริ่มเปลี่ยนแล้วว่าเราต้องบริหารจัดการมัน utilize มัน ครับ และทำให้มันได้มาตรฐาน ครับ เพราะอันนี้ผมลิงก์ไปถึงขั้นการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ ธุรกิจใหม่ๆที่เกิดขึ้นการพัฒนาเศรษฐกิจนี่ยังไม่พูดถึงคาร์บอนเครดิตนะฮะที่มันมีหลายปัจจัยอยู่ในนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ประเทศไทยเนี่ยในแง่ของการจัดการตรงเนี้ยมันดีหรือไม่ดี มันอยู่ตรงไหนหรือต้นทุนป่าไม้ที่เรามีเมื่อเทียบกับต่างประเทศหรือต่างๆที่อาจารย์พูดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ คือประเทศไทยตอนนี้จริงๆเรามีการจัดการมานานเรามีองค์กรด้านป่าไม้ที่เป็นรูปแบบเกิน100 ปี แต่กระบวนการบริหารจัดการของเราบริหารจัดการตัวสำคัญคือ Database ตัวข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่เราตัดสินใจตอนนี้เป็นข้อมูลที่เรายังไม่ครบวงจรผมยกตัวอย่างเช่นมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งผมเป็นประธานอนุไม้เศรษฐกิจและอุตสาหกรรมไม้ แล้วก็มีการคุยว่าเราจะทำยังไงให้ส่งเสริมการใช้ไม้แล้วไม้ที่เราใช้เนี่ยกักเก็บคาร์บอนถาวรก็คือเราใช้ต้นไม้แล้วไปทำเป็นวงกบประตูหน้าต่างอะไรแล้วกักเก็บคาร์บอนที่ดีเรามาลองมาออกระเบียบดูซิว่าถ้ามีการส่งเสริมการใช้ไม้ในโครงสร้าง ในการก่อสร้างเนี่ยสัก 10%เนี่ยเรามีลดหย่อนภาษีให้อะไรให้ปรากฏว่ามาติดอยู่เรื่องเดียว แล้วไม้อยู่ไหนที่มีคุณภาพพร้อมใช้อยู่ตรงไหนที่ไหนอย่างไร ชนิดอะไร ซึ่งสมาคมที่เกี่ยวข้องกับสถาปนิกเนี่ยก็วอร์นิ่งขึ้นมาว่าอ้าวถ้าออกระเบียบขึ้นมาให้ผมใช้แล้วระบบ Database อยู่ไหน จริงคือไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรอะไร แต่ในขณะ ที่ไหน ที่ผมเพิ่งไปประเทศฟินแลนด์มาเนี่ยฟินแลนด์เนี่ยป่ามีอยู่ประมาณ 70%เนี่ยเขารู้เลยว่าแต่ละปีเนี่ยเนื้อไม้ออกจากป่ากี่ตัน สุดยอด กี่ลูกบาศก์และออกมาเป็นไม้ฟืนเท่าไหร่ โอ้โห อยู่ในหมู่บ้านอะไร โอ้โห เขาแทร็กลายต้นเลยเนี่ย มีระบบการ monitoring National Forest Inventory โอ้คำนี้ดีนะ ใช้เหมือนโรงงานอุตสาหกรรมเหมือนคลังสินค้าเลย inventory ครับNational Forest Inventory คือมีการ monitoring ทุกพื้นที่ป่าที่มี management zone โอ้โห เพราะฉะนั้นตัวระบบ Database เพื่อการตัดสินใจของเราเนี่ยยังสู้เขาไม่ได้ ถ้ามีข้อมูลตัวนี้เราจะรู้เลยว่าเราจะเอาต้นไม้จากตรงไหน ครับ เท่าไหร่ยังไง จริง มูลค่าเท่าไหร่ นั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังและอยากจะมี ครับ Database ตัวนี้บ้านเราเนี่ยถ้าเทียบกับป่าในเขตหนาวแล้วกัน ที่ประชาชนทราบกันดีเนี่ยบ้านเราความหลากหลายทั้งชนิดพันธุกรรมและระบบนิเวศสูงกว่าโอเคนะครับ ของเขามีจำนวนชนิดไม่เยอะเท่าเรา ครับ ข้อที่ 2 คือเราอยู่ในเขตที่ใกล้เส้นศูนย์สูตร คำว่าสูงกว่าของแทรกนิดหนึ่ง
สูงกว่าในที่นี้เราพูดถึงแบบสูงกว่า1 เท่า เส้น 2 เท่าหรือว่าแบบ order of magnitude ลักษณะของเหมือนเส้นศูนย์สูตรเลยฮะเส้นลูกเส้นแหวงอะไรนะฮะ ครับ อะไรของเขาอยู่ในเขตอบอุ่น ซึ่งในเขตอบอุ่นนั้นมันจะมีข้อจำกัด คือต้นไม้มันจะเติบโตคือดินมีอากาศ แล้วก็มีเรื่องพันธุ์ อืม ของเขาจะมีลักษณะเฉพาะที่ทำให้ชนิดพันธุ์และระบบนิเวศของเขาน้อยกว่าเรา โอเค ครับ แต่พอมาบ้านเราซึ่งอยู่ใกล้เขตศูนย์สูตรแล้วมีเขตร้อนชื้น แล้วอยู่ใกล้เขตเส้นศูนย์สูตรเนี่ยปริมาณน้ำฝนเราสูง อืม อัตราการเติบโตของเราจะส่วนใหญ่นะครั ครับ บ จะสูงกว่า อ๋อ เพราะฉะนั้นเรามีที่เรียกว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะสม ที่จะพัฒนาป่าไม้ในเชิงธุรกิจได้ดีกว่า โอ้เหรอฮะโอ้ ได้ดีกว่า เพราะเราหลากหลายกว่าจำน ทั้ ว ง นเยอะ ทั้ง กว่า tangible value และ intangible value เราผมว่าได้ดีกว่า โอ้ จากประสบการณ์ผมนะครับ ครับ เพียงแต่เราจะดึงมันมาใช้ยังไงแค่ นั่นแหละครับนี่คือประเด็น ครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงข้อจำกัด ซึ่งคือกฎหมายหรืออะไรต่างๆเมื่อกี้เนี่ยผมว่าต้องเข้าใจในเชิงทฤษฎีก่อน ครับ ว่าเอาง่ายๆ ต่างประเทศเขาจัดการกันยังไงต่างประเทศเขาทำอะไรบ้าง อืม เทคโนโลยีที่ควรทำหรือว่าระบบที่ควรเกิด หรือการบริหารจัดการที่อาจารย์มองว่า ถ้าอาจารย์เนี่ยได้เป็นคนที่ควบคุม หรือว่าคนที่สามารถที่จะมาบริหารจัดการป่าไม้ได้อาจารย์อยากจะทำเนี่ยมันจะได้เป็นความรู้พื้นฐานก่อนว่า โอกาสหรือว่าสิ่งที่เราควรทำมีอะไรบ้างครับ ในต่างประเทศนั่นคือในสมมติเอาแผนที่ประเทศมาตั้ง อืม ป่าอยู่ตรงไหนเขารู้หมด ครับ และในป่าแต่ละแห่งนั้นมีศักยภาพที่จะใช้ประโยชน์อะไร อืม ทั้งทางตรงและทางอ้อม คือต้อง ทาตร วิจัยและพัฒนาก่อน ว่าตรงไหนมีอะไรบ้าง สำรวจเนอะ ก็ สำร มี วจ การถ้าเป็นประเทศไทยที่ใกล้ที่สุดคำคือทำ SEA SEA คือ strategic environmental assessment ก็คืออ อ การประเมิน ประเมิน ทางยุทธศาสตร์ว่า ป่าตรงนี้จะทำอะไรได้บ้างจะเป็นการอาบป่าได้ไหม จะเป็น forest school ได้ไหม หรือจะเป็นในเรื่องของการทำไม้ ของเขาจะระบบ database เนียบมาก ถ้าประเทศพัฒนาแล้วนะครับ ประเภทของมันมีอะไรบ้างครับอาจารย์ ป่าอย่างเช่น ถ้าเป็นของเราในเชิงนโยบายเราเป็นป่าอนุรักษ์กับป่าเศรษฐกิจ อันไหนที่ควรอนุรักษ์เพื่อประโยชน์หลักก็คือในเรื่องของการควบคุมภัยพิบัติ อืม การอนุรักษ์ดินและน้ำอันไหนที่ควรจะเป็นเรื่องของการหยิบมาใช้ในเชิงทางตรงเนื้อไม้ อันไหนที่ควรจะเป็นเรื่องของการอาบป่า เรื่องของการรักษา อืม หรืออันไหนที่เป็นแหล่งสมุนไพรชั้นยอด หรืออันไหนที่เป็นป่าชุมชน ที่จะกระจายอำนาจเข้าไปไอ้ตรงเนี้ยข้อมูลเขาค่อนข้างจะละเอียดและดีกว่าเรา แล้วก็อัปเดตท่าที่ อัปเดต ผมข้าใจ อัปเดตเพราะเขามีอย่างที่ผมเรียนคือ National Forest Inventory อย่างเยอรมัน National Forest Inventory เป็นกฎหมาย อุ้ย ซึ่งหน่วยงานด้านป่าไม้จะต้องถือปฏิบัติ อ๋อเป็นกฎหมายเลย เพราะว่าป่าเราต้องมอนิเตอร์ไงฮะ อืม มันเป็นทรัพยากรที่ทดแทนได้ อืม มันมีการเพิ่มพูน มันมีการเปลี่ยนแปลง และมันก็มีภาษาโบราณของเราที่เราเด็กนักศึกษาป่าไม้รู้คือ ไม้ล้มขอนนอนไพร ไม้ลำขอนนอนไพร ภาษาไม้คือ ไม้พอเรามันก็ตาย mortality อ๋อ ตายยืนต้นอยู่ในป่า แล้วมันก็ล้มไป เท่าไหร่เขารู้หมดเลยครับ เขารู้หมด คือระบบ database หรือระบบ decision support system เขาเนียบมาก เขารู้ได้ยังไงเขาเก็บด้วยเทคโนโลยีอะไรแล้วเข้าถึงไซแอนของเราแล้ว อย่างที่ผมเรียนคือหัวใจสำคัญของระบบ monitoring ของเขาคือ ในทุกพื้นที่ป่ามีการแบ่งชั้นภูมิคือแบ่งโซนพอแบ่งโซนปุ๊บเขาก็วาง permanent plot permanent plot permanent plot คือ permanent plot ของเขาเนี่ยหลายๆประเทศของเราพยายามจะเรียนแบบนะครับ ครับ ก็คือวางจุดเซนเตอร์แล้วก็ใช้ระบบมอนิเตอร์โดยใช้เทคโนโลยี ทั้งความโตความสูงความหลากหลายเนี่ยเป็นเซนเตอร์เราเคยทำนะครับ ครับ เมื่อประมาณ 15 ปีที่แล้วคือ เราเอาแบบที่ประเทศไทยมาตั้ง ฮะ เราพยายามเรียนแบบต่างชาติคือ และทุก 20 กิโลเนี่ยเรามีกริดมีจุด และเราก็เอาแท่งเหล็กไปตั้งตรงกลาง แล้วก็เราก็ทำเป็นแปลงวงกลม อ๋อ แล้วเราก็มอนิเตอร์วัดซ้ำ อ๋อ เหมือนวัด แต่คำว่า ซ้ำ มอนิเตอร์นี่คือใช้อะไรไรด้าในการวัดหรือว่าใช้คน ทุกอย่างครับ เดิน ตั้งแต่แมนนวลเลยคือเอาเทปวัดตัวไปวัดความโต เอาเครื่องมือวัดความสูงไปจนถึงการใช้ทางที่เรียกว่า remote sensing ครับ ระบบ satellite เข้ามาช่วยอะไรพวกนี้ ข้อมูลเหล่านี้ของเขาจะเห็นและก็เข้าถึงได้ง่ายโดยประชาชน อ๋อ ไปดูในเว็บไซต์ได้เลยครับ เป็น open data เลย ครับสถาบันการป่าไม้ของฟินแลนด์เนี่ยเราไปดูในเว็บไซต์รู้เลยว่าตอนนี้ป่าของเขามีเท่าไหร่เคลื่อนที่ยังไง สุดยอด มูฟไปยังไง อนาคตจะเป็นยังไง มันก็สนุกเนาะถ้าเข้าไปดูได้ สนุกและทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ข้อมูลเหล่านี้ได้ทั้งนักวิจัย ป่าชุมชน หรือชุมชนท้องถิ่น หรือนักธุรกิจเองก็ตาม นักธุรกิจที่ต้องการเห็นโอกาสที่จะเข้าไปเช่าป่า ครับครับ หรือเข้าไปที่จะขออนุญาตจากรัฐในการที่จะทำเป็นเชิงธุรกิจ ตัดสินใจได้เลย ครับ แล้วในเมืองไทยมันเป็นยังไงครับ Database ตอนนี้ นะ ที่อาจารย์บอกเคยทำ15 ปีที่แล้ว เรามีตั้งแต่ปี 16 ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ป่าเหลือเท่าไหร่ 16 คือ2,000 ปี 2516 เป็นปีแรก
ที่เราแถลง 2516 ครับผมที่ ที่ว่า ปี 2016 เนี่ยเราเป็นปีแรกที่เราประกาศให้มีคิดว่าสถิติการป่าไม้คือพื้นที่ป่าเหลือ ส เท่า ถิ ไหร่ ติการป่าไม้ ส่วนใหญ่เราจะเป็นว่าป่าเหลือเท่าไหร่ แต่ลึกเข้าไปลึกๆเนี่ยเรายังไม่ได้ทำที่เต็มรูปแบบ เราก็รู้ชนิด วันนี้ก็ยังไม่มี ชนิดป่ารู้แค่นั้นนะฮะแต่ในลึกๆที่จะประเมินสมรรถนะป่าแต่ละแห่ง ครับ ว่าใช้ประโยชน์อะไร แล้วมีความพยายามจะทำไหมครับ เช่นออกกฎหมายมาเพื่อให้มันเกิดสิ่งนี้อะไร นโยบายป่าไม้แห่งชาติ ที่ผมเป็นประธานร่างอยู่เนี่ยก็บัญญัติไว้ว่าจะต้องทำและพอกำหนดโซนนิ่งของป่าเสร็จให้ครม.รับรองเขากำลังที่พยายามที่จะทำอยู่ครับ โอ้เดี๋ยวไว้มีนายกคนใหม่อาจารย์จัดการเลยฮะ เสนอไป3 คนละยังไม่สำเร็จเลย โอเค ไม่เป็นไรเราถึงเรื่องการเมืองไว้โอเคเพราะฉะนั้นอันดับแรก Database ต่างประเทศทำแบบนั้น ครับ เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นยังไงต่อครับ พอเขาแบ่งโซนมี Database ชัดเจน พอจะเริ่มใช้มันมีกลยุทธ์ยุทธศาสตร์อย่างไรให้มันใช้ได้ ในต่างประเทศเงื่อนไขที่เป็นอุปสรรคเนี่ยเขาน้อย เพราะเขาเชื่อมั่นคนที่ไปแมเนจว่าทำอย่างถูกหลักวิชาการ ครับ โอเคไหมครับ มีความเชื่อมั่น อ่า ประเทศไทยเนี่ยเราให้ใครไปจัดการป่าเราเริ่มมีการตั้งข้อสังเกตแล้วตัดไม้เกินกำลังผลิตไหม อืม ทำให้ป่าเสื่อมโทรมไหม ครับ แต่ต่างประเทศเขาชัวร์ไงฮะ อืม เพราะมันเป็นเรื่องค่านิยมร่วมอย่างที่ผม เข้าใจ เรียนคือ trust trust ค่านิยมที่เป็นแบบทุกคนรู้ว่าการแมเนจเนี่ยถ้าเราทำล้มเหลวเนี่ยมันจะเกิดผลกระทบที่รุนแรง ครับ ทั้งเรื่องของน้ำท่วมดินถล่ม ครับ ทั้งเรื่องของภัยพิบัติทั้งหลาย ครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทยจะทำยังไงให้คนมีค่านิยมร่วมกันว่าจัดการป่าแบบนี้ดี อืม และเราจะต้องช่วยกัน อืม ครับผม ผมขอถามในเชิงเทคนิคนะครับ คือเข้าใจว่าหลักการเนี่ยคือเราต้องใช้แหละ แล้วป่ามันก็ทดแทนได้ แต่ว่าถ้าเราใช้เยอะเกินไปมากกว่าอัตราที่มันทดแทนตัวเองเนี่ยมันก็มีปัญหากับป่าใช่ไหมครับผมอยากถามว่าหลักการการคำนวณไออัตราการทดแทนได้ของป่าเนี่ยมันมีหลักการยังไงครับว่าจะ เอาแบ ดู บ ว่า เบสิก อ่า เบสิกที่คนที่เรียนด้านป่าไม้รู้กัน ครับ เวลาสอนแบบเชิงนามธรรมมากคือ ครับ เราจะต้องใช้ป่าเฉพาะดอกเบี้ยไม่ใช้ต้นทุน โอ้โห ดอกเบี้ย ยอด เพราะถ้าเราเอาต้นทุนมาใช้เมื่อไห ครั ร่ บ ดอกเบี้ยเราจะได้ในปีหน้าเนี่ยน้อยลง อ๋อ เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะใช้ประโยชน์ป่าที่ยั่งยืนที่สุดคือใช้เฉพาะส่วนที่มันเพิ่มพูนขึ้นมา ครับ เพราะว่าถ้าไปแตะต้นทุนมันเมื่อไหร่มันจะก็ เข้าใจ มันจะทำให้ศักยภาพในการ ครับ ที่จะให้ผลผลิตทั้งทางตรงทาง passive อ้อมน้อยล income ง passive income โอ้ ใช้เฉพาะ เออใช่ ปันผลหรือว่าดอกเบี้ย แล้วแบบแอดวานซ์ครับเมื่อกี้คือแบบเบสิก โอเค แต่แอดวานซ์คือว่าโลกยุคใหม่เนี่ยป่าผืนหนึ่งต้องมีการจัดการแบบ optimization ครับ planning ก็คือหลักการคือ as way as possible อะ โอเค อ๋อ เข้าใจ เพราะว่าป่าเนี่ยถ้าเราไม่ใช้แบบเต็มศักยภาพเราจะเสียโอกาส ครับ ครับ พอเสียโอกาสปุ๊บเนี่ยทรัพยากรซึ่งมันเพิ่มพูนทุกปีเนี่ย อืม และไม่ได้ใช้ ครับ ไม่ใช่ดีนะฮะ ครับ คือมันก็ย่อยสลาย มันก็สลายไปตามธรรมชาติ เห็นภาพครับ เพราะฉะนั้นแอดวานซ์คือจะต้องใช้ให้เต็มศักยภาพ ครับ แต่ไม่เสื่อมโทรม อ่า ครับผม ซึ่งเบสิกก่อนเมื่อกี้เมื่อสักครู่ ผมว่าเราเห็นภาพแล้วว่าต้องมี Database ครับ การ Monitoring ที่ค่อนข้างดี นี่ผมอาจจะเจาะบางการใช้งานและที่มันอาจจะมีเทคโนโลยีหรืองานวิจัยที่อาจารย์ทำอยู่ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้น ครับ นะครับอาจจะเอาเรื่องแรกก่อนที่วันนี้คนก็พูดถึงกันเยอะนะครับคือเรื่องของคาร์บอนเครดิตเราได้ยินกันมาแหละว่าป่าเนี่ยคือเทคโนโลยีที่ดีที่สุดแล้วในการดูดซับคาร์บอนเข้ามา ครับ ถูกไหมครับแล้วเราก็เข้าใจว่าประเทศไทยก็มีป่าจำนวนหนึ่งที่จะดูดซับคาร์บอนในตรงนั้น แต่คำถามคือตอนเนี้ยไอ้เทคโนโลยีการจัดการการตรวจวัด หรือการไปเทียบกับค่ามาตรฐานโลกอ่ะมันเป็นยังไงแล้วอาจารย์กำลังทำอะไรอยู่ครับในเรื่องนี้ ก็เป็นผลงานที่ทีมผม ครับ ภาคภูมิใจ ก็คือตอนนี้เรามีสูตรวัดคาร์บอนในต้นไม้ที่ง่ายใช้เวลาน้อย แล้วก็เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ โอ้สุดยอด ผมเรียนอย่างนี้ฮะเวลาคนจะพูดถึงคาร์บอนเครดิตกับต้นไม้เนี่ ครั ย บ เขาก็จะไปวัดต้นไม้ อืม แล้วก็มาประเมิน เดิมเนี่ยตอนนี้เราใช้สูตรที่ ผมว่าอายุมากกว่าผมนะอายุสูตรอะ เหรอวงปี เป็นไม่ฮะสูตรที่ใช้ในการ วัด ประเมินการกักเก็บคาร์บอนในต้นไม้ อาจารย์เล่านิดนึง อาจารย์เล่านิดนึง ที่ ผมเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกันว่าทำยัง มัน ไง เป็นคนญี่ปุ่นที่เดินทางมาเมื่อไทย 60 ปีที่แล้ว สมัยประเทศไทยยังทำไม้อยู่ คนญี่ปุ่นก็มาขอบริษัททำไม้ว่าก่อนที่จะไปทอนไม้เพื่อขายเนี่ยก็มาขอวิจัย เขาก็เอาต้นไม้มาตัดแล้วเอามาชั่ง ครับ ตัดเป็นทอนเป็นเล็กๆแล้วก็มาชั่งแล้วก็เรียกว่ามวลชีวภาพ แล้วก็มาสร้างสูตรโดยแบ่งเป็นลำต้นนะนี่สูตรลำต้นนี่สูตรกิ่งนี่สูตรใบท่านเราดูสภาพแต่ถ้าประชาชนใช้เนี่ย
วัดต้นไม้เสร็จปุ๊บมาแปลงเป็นมวลชีวภาพ และแยกกันระหว่างลำต้นกิ่งใบแล้วค่อยเอามารวมกันเป็นต้นไม้หนึ่งต้น มันคอมพลิเคทมาก มัน ครับ ซับซ้อนมาก ครับ ซึ่งป่าชุมชนเนี่ยทำไม่ได้หรอกชาวบ้าน อืม พวกผมก็เลยมานั่งนึกดูว่า และที่สำคัญคือทำไมเราจะต้องไป ทำตามเขา ทำตามทั้งสูตรที่เป็นอดีต ซึ่งอาจจะดีนะขณะนั้น แต่ตอนนี้ควรจะมีการปรับปรุงสองทำไมเราต้องไปเชื่อองค์กรนานาชาติอย่างเช่น IPCC อืม ที่บอกว่าเราจะกักเก็บคาร์บอนไม้ไทยเนี่ย 47% ของมวลชีวภาพ ครับ เพราะผมวิจัยเชิงลึกเนื้อไม้มาเยอะ ผมรู้ว่าไม้ในบ้านเราของเราเนี่ยมันไม่ใช่ 47% เก็บได้มากกว่า อ้าวก็มาเราอยู่ในเขตร้อนชื้น เรามีความหลากหลายสูงกว่า แล้วเรามีหลากชนิด และบางชนิดของเราเนี่ยมันมากกว่า 47% สุดยอดอาจารย์ต้องมีคนไทยแบบนี้ อย่าไปเชื่อฝรั่งอย่างเดียว ผมก็เลย แต่ผมมีแลบผมก็มีเครื่องมือ โอ้ ผมก็เลยใช้เครื่องมือเรียกว่า increment borer เข้าไปเจาะต้นไม้แต่ละต้นเล็ก ๆทำเป็นเหมือนกับประมาณสัก4 มิลเป็นหลอดกาแฟเล็ก ๆ เจาะแล้วผมเอามาวิจัย ทดสอบเบื้องต้นก่อน ครับ เฮ้ยบ้านเรามันโอกาสเว้ยทำไมเราจะต้องเสียโอกาส ไม้เราทำไมต้องไปใช้สูตรของต่างประเทศ ซึ่งเป็นไม้สน และการกักเก็บคาร์บอน 47% ก็เลยเริ่มวิจัยผมก็ทุนเมืองไทยมันหายากนะเนี่ยผมก็ไปขอทุนจากองค์กรชื่อว่า APF เนี่ยเป็นของจีน ครับ เขาก็ให้ทุนมา โอ้ ผมก็ตั้งทีมขึ้นมาและวิจัย จนตอนนี้สูตรผมเนี่ยได้รับการตีพิมพ์ในวารสารชื่อว่า Forest อยู่ในระดับ Q1 ก็คือขั้นสูงสุดละ สุดยอด เบอร์คลาสแล้วก็ผมก็เอางานวิจัยของผมตัวเนี้ยไปให้องค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกพิจารณาว่าให้ใช้สำหรับประเมินคาร์บอน สรุปแล้วสูตรผมคือจากเดิมที่เราจะต้องวัดมวลชีวภาพก่อนแล้วก็แปลงเป็นคาร์บอน และจะต้องวัดลำต้นกิ่งใบ ตอนนี้ไม่ต้องละวัดแค่ความโตความสูงรู้คาร์บอนทั้งต้นเลย โอ้ นะครับแล้วก็ได้ค่าการกักเก็บคาร์บอนสูงกว่าสูตรเดิมประมาณ 5-6% แสดงว่าเราเก็บได้มากกว่า 47%ตอนนี้ มากกว่าโดย ประ ภาพ มาณ รวม 50 เท่าไหร่ฮะ เปอร์เซ็นต์เนี่ยเราแยกเป็นชนิดนะฮะ อ๋อครับครับ เป็นชนิดป่าอะไรเงี้ยแต่โดยรวมทั้งทุกชนิดเนี่ยประมาณ 6% คือถ้าเป็นป่าในภูมิภาคนี้หรือในไทยเนี่ย ในไทย เราได้มากกว่าสนในพวก เราได้มากกว่าสูตรที่องค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกให้ใช้ปัจจุบันประมาณ 6% ซึ่งอันนี้ระดับโลกยอมรับแล้วด้วย ยอมรับครับ และในไทยก็ประกาศใช้ได้ใช่ไหมครับ ประกาศใช้ทั่วประเทศแล้วครับ แสดงว่าหลังจากนี้ ครับ ถ้าเกิดเราเข้าสู่ตลาดคาร์บอนเครดิตอย่างสมบูรณ์แบบอะไรต่างๆ เราก็เหมือนได้เปรียบ เพราะว่าป่าไม้เราเก็บได้มากกว่า ตอนนี้ประเทศไทยเข้าสู่เรียกว่าเป็นคาร์บอนเครดิตระดับ international ก็คือ T World Premium ซึ่งความกังวลของทีมผมคือว่าต่อไปถ้าเป็น T World Premium ถ้าใช้สูตรแบบไม่ได้ตีพิมพ์ระดับนานาชาติ เราจะมียอมรับไหมปรากฏว่าสูตรที่เราใช้ในไทยตอนนี้ไม่ใช่เป็นระดับ journal ระดับที่มี peer review ระดับ international เราก็เลยคิดว่าสูตรของเราเนี่ยจะเป็นตัวซัพพอร์ตประเทศ ถ้ามีการซื้อขายในระดับนานาชาติ ครับ เพราะ สุดยอด เราตีพิมพ์ระดับนานาชาติ แล้วก็สูตรของเราเนี่ยความยากของเราคือไอ้สูตรที่ใช้ในอดีตเนี่ยมันเป็นสูตรที่ต้องตัดต้นไม้มาวิจัย แต่สูตรผมคือ วัดเฉยๆ ก็ เลย เนี่ยฮะหลอดกาแฟเล็กๆ จิ้ม เนี่ย เข้าไป มันมีเครื่องมือแล้วก็วิจัย เป็น ไม้แต่ละต้น เป็น non destructive measure เราใช้คำ ใช่ นี้ ครับ ได้ไหม นั่นดิสติฟเมธอดก็คือว่า ไม่ต้องทำลาย เป็นการวิจัยการกักเก็บคาร์บอนโดยไม่ต้องตัดต้นไม้ ครับครับ เพราะฉะนั้นพอเราไม่ได้ตัดต้นไม้ตัวอย่างของเราของสูตรเดิมๆในอดีตของไทยเนี่ยที่ต่างชาติมาทำให้เนี่ยที่เราใช้เดิมเนี่ยจะใช้ต้นไม้ประมาณ 25 ถึง 100 ต้น โอ้ แต่ของเราใช้ประมาณ 700 ต้นนะ อ๋อ เพราะ 700 ต้นเนี่ย ใหญ่กว่า ความน่าเชื่อถือ Sample เวลา size ตีพิมพ์เนี่ยจัมเปิลไซส์มันเยอะ ครับ พอเซมไซส์เยอะความน่าเชื่อถือและความแม่นยำ ครับ เราก็เลยค่อนข้างจะมั่นใจ สุดยอดครับ มั่นใจแล้วก็เลยออกมาเป็นสูตรตอนนี้ประกาศใช้ทั่วประเทศแล้วครับ โอ้โหผมมือก่อนครับสุดยอดเลยครับอาจารย์ ครับ เป็นคนเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนเมทริกซ์เหมือนเป็นคนแรกที่คิดเซนติเมตรขึ้นมา อะไรอย่างนั้นเลย ไม่ถึงขนาดนั้นครับ แต่ผมขอเนิร์ดนิดนึงลงลึกนิดนึงผมอยากรู้ว่าไอสิ่งที่อาจารย์ทำวิจัยเนี่ยไอที่ไปอะไรดูดอะไรมา ครับ จากไม้ ค เนี่ รั ย บ อาจารย์รู้ได้ไงว่าเราเก็บมากกว่าหมายถึงว่าลงรายละเอียดเนิร์ดนิดนึงว่าอาจารย์ทดลองมันยังไง ผมและทีมงานวิจัยลึกแม้กระทั่งว่าต้นไม้ที่เป็นวงปีไม้เนี่ยเราพอเห็นภาพวงปีนะครับ ครับ ในแต่ละวงมันจะเล็กนิดเดียว อืม เล็กนิดเดียวเนี่ยผมใช้เครื่องมือที่เป็นเล็ก ๆ เข้าไปเจาะตั้งแต่เปลือกไปจนถึงใจกลางต้นไม้ แล้วผมก็แบ่งแต่ละวงและเอาแต่ละวงมาเนี่ยเช็คการคาร์บอนคอนเทนต์ คาร์บอน มี fraction เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ อ๋อเขาเช็คกันอย่างนี้ เช็คแล้วก็ทำออกมาแล้วคิดเป็นรวมต่อชิ้นตัวอย่าง และคิดเป็นรวมต่อต้น โอ้ แต่ทีเนี้ยการคิดเป็นรวมต่อต้นเราก็จะมีเทคโนโลยี ครับ ที่สามารถที่จะ
เสมือนหนึ่งว่าเราตัดต้นไม้แต่ไม่ตัด ฮะ เช่นเราสามารถที่จะวัดไดเมเตอร์ที่มือเอื้อมไม่ถึงได้ โอ้ โดยใช้เครื่องมืออีกแบบหนึ่ง เครื่องมือคืออะไรครับอาจารย์ เครื่องมืออย่างเช่น เครื่องมือที่เป็นลักษณะอินฟราเรดในการยิงเข้าไปเพื่อที่รู้ไดเมเตอร์เลย นี่ไงเทคโนโลยีมาแล้ว ครับมาเชื่อมกับตัวคาร์บอนคอนเทนต์ ครับ ในเนื้อไม้ โอ้ ที่เราเชี่ยวชาญเพื่อนทีมผมเนี่ยสอนวิชาคือว่าการคณิตป่าไม้ด้วย การคณิตป่าไม้ การคณิตป่าไม้คือ การคำนวณ ก็คือ ไม่ใช่ด้วย สองส่วนนะฮะก็คือหนึ่งการใช้เครื่องมือ ฮะ ด้านป่าไม้ตั้งแต่แมนน วัน วล นี้สับเยอะมากเลย แต่เป็นสนุกนะผมรู้สึกว่า นวล เอาก่อนที่จะขอแทรกอาจารย์นี่อาจารย์คนอธิบายสนุกมาก ใช่ ว่าทำให้ป่าไม้ ฟังเพลิน ที่เราเคยคิดว่ามันแบบมันมีมิติเดียวมันแบนๆนะมันแบบ เออ โอ้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นเต็มไปหมดเลยอาจารย์ต่อฮะ ครับก็การคณิตป่าไม้คือสอนเรื่องการใช้เครื่องมือ ฮะ ตั้งแต่แมนนวลทุกคนคงไม่ทราบอยู่อย่างหนึ่ง ฮะ นิ้วหัวแม่โป้งเราเนี่ยเราสอนตั้งแต่นิ้วหัวแม่โป้งเรา ฮะ เราส่องนิ้วหัวแม่โป้งเนี้ยแล้วหันรอบตัว ครับ เราสามารถรู้เลยว่าพื้นที่ในตรงนั้นเนี่ยมีปริมาตร ฮะ อยู่กี่ลูกบาศก์ต่อเฮกตาร์ ปริมาตรของ ปริมาตรของต้นไม้เนี่ย ต้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ อ๋อ เป็นทฤษฎีที่เก่า คือเทียบเอาเหมือนกับใช้เลขาคณิต ใช่ครับ ว่าถ้า ใช่ครับ แขนเรายาวเท่านี้ แล้วก็นับต้นไม้ นิ้วโป้งเรายาวเท่านี้ ถ้า เออ ไอ้ต้นไม้มันห่างไปเท่านี้แล้วมันส่วนสูงเท่านี้ใช้ ครับ ตรีโกณมิติอะไรพวกนี้ดูเอาประมาณนั้น ก็ ไหม ใช้แค่สองส่วนก็คือตรีโกณมิติกับ อ่า เรขาคณิต อ่า แต่เราคำนวณจากนี่มันจะมี จาก ไดเมเตอร์ แล้วก็มอง อันนี้คือเทคโนโลยีแรก ไอ้นี่คือจากตัวเราก่อน ตัวเราก่อน ผมเริ่มงงแล้วแต่ว่าโอเคพอเข้าใจ แต่เป็นหลักการที่ทำให้นิสิตวรรณศาสตร์ได้แม่นในทางทฤษฎี เวลาเข้าไปในป่าไม้ก็ อย่างนี้ได้ ชูอย่างนี้กันเลย ซึ่งนักการป่าไม้ยุโรปก็ยังใช้อยู่ คือหมาย ยังอ ถึ ย่าง งนี้ ว่า อยู่ ความสูง เพราะมันง่ายเลย ค ฮะ วามสูงที่คุณเคนเห็นมันก็ขึ้นอยู่กับระยะทางไงครับ ถ้าแก้วมันอยู่ไกลมากเนี่ย หลัก แก้ กาว ร มัน นะฮะ แก้วมันก็จะเล็กกว่านิ้วโป้งใช่ไหมครับ อ๋อ เพราะงั้นถ้าเราแมทช์ได้ว่าจุดที่ พอดี มันพอดีกันเนี่ย พอดีกับนิ้วโป้ง โอเค เราก็จะวัดได้ว่าจริง ๆ แล้วส่วนสูงมันประมาณเท่าไหร่เมื่อเรารู้ระยะทาง สุดยอด เพราะฉะนั้นคิดได้ว่าภาษาคือพื้นที่หน้าตัดต่อหน่วยเนื้อที่เรารู้ภายใน อืม ไม่ถึง 20 วิ สุดยอด แล้วก็หลังจากนั้นมา เราใช้ นี่คือแมนนวล แมนนวลใช้นิ้วมือสแกนไอ้ตัวเนี้ยถูกพัฒนาจนสร้างเครื่องมือขึ้นมาใหม่โดยเหมือนนักการป่าไม้ระดับเวอร์คลาสเลยก็คือนักการป่าไม้ที่เป็นระดับศาสตราจารย์บิทเทอร์ลิต อืม สร้างที่เรียกว่าสปีกิเลอร์สโคปคือสร้างเครื่องมือแทนนิ้วโป้งเนี่ยแต่สามารถวัดทั้งความโตความสูงไดเมเตอร์ที่มือเอื้อมไม่ถึง แล้ววัดพื้นที่เป็นสต็อกไม้ได้ แล้วเครื่องมือเขายังเป็นนิ้วโป้งอยู่ไหมฮะ ไม่ครับ เป็นเครื่องมือที่ส่องกล้อง โอเค และตอนนี้สร้างเป็นอินฟราเรดแล้วก็ใช้สองส่วนนะใช้แสง โอ้ กับใช้คลื่นวิทยุ เทคโนโลยีล่าสุดเลยที่ไอ้วัดในพวกนี้ก็คือแนวนี้เลย มาอินฟราเรดมาอะไรแบบนี้ล่าสุด ป่า ยังฮะ ป่าถ้าเป็นลักษณะใช้แสงหรืออินฟราเรด ไร เนี่ย ด้าไหม มันมีปัญหาคือป่ารกทึบเนี่ยพอไปเจอใบไม้นิดเดียวมันดีเทค อ๋อ เพราะฉะนั้นอีกเทคโนโลยีที่แอปเข้าไปอีกคือใช้คลื่นวิทยุยิง อ๋อสอง เพื่อทะลุ สอง ทะล อั วง นสองอัน ใช่ครับ ด้วย ผ กั ส น มผสานกัน แล้วก็เขาเรียกอะไรเทคโนโลยีอวกาศก็มาช่วย ใช่ ตร ค ง รับ นี้ พ ด้ ว วย กไรด้าพวกอะไรต่างๆ พวกนี้เข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีด้านการป่าไม้ตอนนี้มัน ล้ำมาก มันตั้งแต่นิ้วหัวไม่โป้งไปจนถึงระดับล้ำเข้าไปแล้วครับตอนนี้ จากนิ้วหัวแม่โป้งถึงอวกาศได้เลยตอนนี้ ใช่ครับ แต่อย่างน้อย การวัดความสูงขอไปอาจารย์จะเล่าเพิ่มนิดนึงว่าการวัดความสูงของต้นไม้มันมีความสำคัญ เช่นแบบว่าถ้าวัดไอ้เส้นผ่าศูนย์กลางมันต้องวัดที่ความสูงนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยอาจารย์อธิบาย เวลา พิ่มนิดนึง เวลาวัดภาษาป่าไม้เรียกว่าวัดที่ความสูงเพียงอก แต่เพิ่นอกเราเนี่ยสูงต่างกันเนาะคนสูงคนต่ำ ครับ มันต้องมีเกณฑ์มาตรฐานที่ทั่วโลกวัดตรงกันครับ โอเค อันนี้คือสิ่งที่เป็นงานวิจัยของอาจารย์ แล้วก็เอามาใช้จริงแล้วก็ในอนาคตก็หวังว่าจะเป็นมาตรฐานนะครับ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้เราพูดกัน ผมขอข้ามเป็นเรื่องไอ้ที่มันเป็นแนวแบบ intangible แล้วกันเนาะ ครับ เพราะผมว่ามันใกล้ตัวทุกคนนะ อืม เรื่องของโอกาสใหม่ ๆ ที่เราจะใช้เนี่ยในต่างประเทศเขาวัดกันยังไงว่าป่านี้มัน forest therapy ได้อันนี้ forest kindergarten หรือว่าไอ้แนวที่มันแนวโลกการทำงานของพวกเรา มันมีเทคโนโลยีอะไรไหมฮะหรือว่ามันใช้ยังไงที่แบบ certificate กัน มันผสมผสานระหว่างหลักการจัดการป่าไม้กับหลักที่เป็นจะไปใช้ประโยชน์เช่นกรณี forest therapy ผมยกตัวอย่างที่นี่ก่อน ครับ หรือ forest bathing เนี่ยเพิ่นผมทำงานกับศาสตราจารย์ชิบะตะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญมาก เรื่องนี้แล้วผมอินกับตัวเอง ผมก็เลยไปซื้อที่ซื้อที่นาแล้วผมก็มาถม แล้วผมก็ถอดแบบจำลองของ forest therapy ญี่ปุ่น อุ้ย แล้วมาใส่ที่จังหวัดพะเยา เดี๋ยวผมไปเที่ยวได้ไหมอยากไปเที่ยวเลยเนี่ย พะเยาที่คำถามเมื่อสักครู่นี้คือว่าป่าแต่ละแห่งเนี่ยมันจะมีการเยียวยาที่แตกต่างกัน
เฮ้ย อย่างเช่น ป่าชายเลนที่อยู่ริมชายทะเล ฮะ มันก็จะเป็นสตรัคเจอร์ของมันอีกแบบหนึ่ง ป่าที่อยู่ที่เขาใหญ่ อืม ที่ไปเมื่อช่วงปีใหม่ ครั มา บ นะครับ มันก็จะอีกแบบหนึ่ง โอ้ นะความหลากหลายต่างกันโคร ย ง ก สร้าง ตัวอย่าง ต่างกัน ได้ไหมมันยาวๆยังไงต่างกัน ผมยกตัวอย่าง ผื่ เช่น ผมจะได้ถูกว่าอันนี้เดี๋ยวอันนี้อกหักไปที่นี่ อันนี้เครียดไปที่นี่ทำงานหนักเป็นอย่างนั้นปะไม่ ต้องมีการเซอร์ติฟายก่อน ว่าอกหักมาได้ ไม่ได้เซอร์ติฟายว่าอกหักนะครับเซอร์ติฟายตัวป่าว่าใช้ได้ไหม ปกติเขาแยกกันยังไง ยกตัวอย่างเช่นผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดนะครับ ครับ กรณีที่ผมคุยกับศาสตราจารย์ชิบะตะที่ไปสร้างที่พะเยาเนี่ยถ้ากรณีเป็นโรคซึมเศร้า เฮ้ย กรณีซึมเศร้า อาจารย์ชิบะตะบอกว่าคุณต้องสร้างป่าที่ให้เห็นความแตกต่างของสีไม่น้อยกว่า3 สีแล้วก็มี ขนลุกเลย แล้วก็มีภาพซ้อนคำว่าภาพซ้อนหมายถึงว่า เห็นภาพต้นไม้ต้นหนึ่งแล้วเห็นเป็น2 ต้น ฮะ แล้วก็ทุกต้นจะต้องมีสตอรี่ แปลว่าอะไรเห็นต้นหนึ่งแล้วกลายเป็น ผมก็เลยได้ไอเดียนี้ผมก็ไปอ่านตำราเรื่อง forest therapy ผมก็ไปสร้างที่พะเยาไอ้ภาพ2 ต้นก็คือว่าผมขุดสระผมเป็นรูปกีตาร์นะเป็นแสดงถึงความให้คนเห็นแล้วรู้สึกสบายใจก่อน กีตาร์ กีตาร์เลยครับ แต่ในแต่ละรูปของกีตาร์เนี่ยต้นนี้เป็นไม้ในโบราณคดีอันนี้เป็นไม้ในเชิงประวัติศาสตร์ ต้องไปแล้ว อันนี้เป็นไม้สมุนไพรชั้นยอด อันนี้เป็นไม้เชิงเศรษฐกิจ สุดยอด แล้วก็แต่ละต้นที่ไปปลูกเนี่ยคนที่เข้าไปเพื่อแก้เพื่อรักษาเนี่ยผมบอกว่าคุณป้าครับ ต้นนี้เป็นต้นที่สาระที่เอาเมล็ดมาจากจุดที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ มี story สตอรี่เขาเข้าไปต้นนี้เป็นต้นที่คุณป้ากินพะโล้นี่คือต้นอบเชยที่ทำพะโล้แล้วผมก็มีอุปกรณ์เพื่อให้เขาสกัดทำเป็น และอา สา จาร ร ย์เสริม ขึ้นมา เองด้วยเลย ซึ่งใน activity ทาง ด้วย วิจัยทางการแพทย์ไอสารตัวเนี้ยมีผลต่อระบบสมองในการรักษา ยอดโอ้โห อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะครับ โอ้แต่อาจารย์จะมีคนอยากไปอาจารย์แล้วพะเยานี่มีรัฐมนตรีเกษตรด้วยนะเป็นพื้นที่เขาอาจารย์โทษอันนี้รัฐบาลที่แล้วแล้วรัฐบาลใหม่เป็นไง อาจารย์เขาแชร์ว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นยูทูบเบอร์ด้วย ผม ทำสวน มัน เต็มเลย แต่อย่า ป่า ที่ ป่าของอาจารย์เสร็จยังที่พะเยา อีกประมาณ2 ปีน่าจะ โอเค ครับแต่ตอนนี้ผมทดลองผม แต่คืออย่างนี้ผมได้ไอเดียคือมันเหมือนกับว่า ปกติเนี่ยเวลาเราจะทำขออนุญาตเป็นไม่ใช่แค่ป่าสวนแล้วกันสวนก่อนเนี่ยมันก็จะมีแนวคิดแบบว่าสวนทางสวนอังกฤษสวนญี่ปุ่นใช่ไหมแต่ของอาจารย์เนี่ยผมรู้สึกว่า สวนไทย มันเบสตามเขาเรียกว่าฟังชั่นอลว่าอาจารย์อยากจะทำเรื่องสมมุติว่าเมื่อกี้คือเรื่อง mental เนาะ ครับ เรื่องซึมเศร้า ออกแบบนี้แล้วก็เอาวิธีการจัดการแบบของอาจารย์เข้าไป มันไม่ต่างอะไรกับการสร้างอสังหาริมทรัพย์ สร้างบ้าน คล้ายๆ สร้างเวลเนสเซ็นเตอร์สร้างสปอร์ตคลับอะไรอย่างนั้นเลยอะ มันคือผมคิดบนพื้นฐาน ซึ่งไม่มีในตำรา จริง มีคนบอกว่าอุทยานแห่งชาติป่าหลากหลาย ต้นไม้ดี อ่า สวย แต่ผมมีความรู้สึกโดยส่วนตัวนะครับ อ่า อาจจะไม่ถูกนะ ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ อ๋อ ผมคือการที่จะ forest therapy หรือ budding อะผมสามารถถอดเสื้อได้ไหม นี่ ในอุทยานผมต้องการอาบอ่ะ เออ แต่ถ้าไปสวนผมถอดได้นะ นี่คือ หลัก creativity ที่ศาสตราจารย์ชิบะตะสอนผมว่าคุณจำไว้เลย forest therapy หรือ budding เนี่ยหัวใจสำคัญประการหนึ่ง คุณต้องรู้สึกว่าไปอยู่แล้วปลอดภัย จริง และไม่กังวลอะไร ซึ่งป่าอย่างนี้มันสร้างขึ้นมาเองได้จาก ถามว่าอุทยานปลอดภัยไหม ก็เรา ผมกำลังเดินไป กังวลอยู่ กำลังอินที่ภูกระดึง ฮะ เดินไปเดินมาปุ๊บใครไม่รู้เดินมาอีก จริง ผมรู้สึกเอ๊ะมันไม่ใช่ที่ส่วนตัวผม ใช่ แต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเซอร์ติฟายก็คือว่า อ๋อ ที่แบบนี้เนี่ยส่วนตัว อ๋อ แต่เป็นป่าธรรมชาติก็ได้ อ๋อ คือต้องไปแมเนจไงฮะ เมเนจ ต้องไปแมเนจและต้องจัดระบบ คือไม่ใช่เป็นเหมือนอุทยานในปัจจุบันนะที่เขาใหญ่คนไปโอ้โหเป็นหมื่น ใช่ มันจะ แล้วก็ therapy ใช้กัน ยังไง แบบทั่วๆไปเอาว่าตามตรง ครับ ไปดูสัตว์บ้างส่องนกบ้าง เดินป่าบ้าง ในเมืองไทยต้องปรับเยอะอย่างเช่น ผมเดินไปในอุทยานเนี่ย ครับ โดยขณะที่ผมกำลังเดินไปเหมือนกับไม้สนที่สวยที่สุดเนี่ย ผมว่าไม่ใช่ฤดูหนาว ผมว่าไม้สนที่สวยที่สุดคือฤดูฝน เวลาใบสนซึ่งมันเป็นซี่เล็ก ๆ เจอละอองฝนมาเนี่ย โอ้ และแดดส่องมามันเหมือนเพชรเต็มป่าเลย โอ้โห เนี่ยมันต้องอินอย่างนี้ฮะ แต่พอในขณะ อยากไปเลย ผมอยากจัดทัวร์เดินป่ากับอาจารย์แล้วตอนเนี้ย แล้วผม มันจะเปลี่ยนภาพผมในการเดินป่าเลยนะ ใน แต่ ข อา ณะ จาร ที่ ย์จัดทุกปีอยู่แล้วนี่ที่เกษตรใช่ไหมฮะ ไม่ค่อยไปแล้ว อ้าว เดินไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวขอจัดด้วยอยากไปมากเลย ที น่า นี้ จะ พ ได้ อ เรียน เดิน รู้ ในขณะที่เดินไปนะว่าที่ ฮะ ผมกำลังอาบป่าอยู่อ้าวพิทักษ์ป่าใส่ชุดลายพรางของทหารถือปืน
คืออารมณ์มันไม่ได้อะอารมณ์ไม่ได้ จริงๆ คืออย่างนี้ต้อง manage เข้าใจเลย ต้อง manage คือ ต้อง manage โซน ครับ manage เป็นโซนและ manage กิจกรรม แล้วก็ปรับโครงสร้าง ซึ่ง ป่า ต่างประเทศ ให้ห ทำ มาะ แบบนั้น ทำแบบนั้นครับ ก็เหมือนจัดเป็นห้องแหละใช่ไหมอันนี้ห้องนั่งเล่น อันนี้ห้องน้ำอันนี้ห้องครัว จัดให้มันแบบคร่าวๆ แล้วก็คนไปใช้เพื่อประโยชน์ที่สูงสุด ครับ ให้มันเหมาะสมกับตรงนั้น แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่จากสวนที่เราไปอาบ หรือสวนที่เป็นเชิงธุรกิจเนี่ยจะมีการสตัมป์เซอร์ติฟายเช่นเราเอาเห็ดมาไปเก็บเห็ดแล้วก็จ่ายค่าตั๋วเห็ดนี้มีการประทับตราเหมือน ISO ไง อ๋อ คือใส่ใจคุณภาพ ไม่มีสารเคมี คือมันต้องไปถึงขั้นนั้น แต่ประเทศไทยเราต้องเกี่ยนค่านิยมก่อนว่า ระหว่างของคุณภาพแบบนี้ไม่มีสารเคมีกับของถูก คนส่วนใหญ่เลือกของถูกก่อน จริง อย่าให้ไปดูที่อิตาลี อิตาลีคือทุกคนจ่ายค่าตั๋วไป แต่การเก็บจะต้องไม่เกินกี่กิโล เพราะเขาคำนวณแล้วว่าถ้าเกินเท่านี้ ครับ มันจะทำให้ป่าเสื่อมโทร มันก็คล้ายๆที่แบบสวนเก็บองุ่นสวนสตรอเบอรี่แต่อันนี้มันเป็นป่าจริงๆ ครับผม อ๋อแล้วนอกจากเมื่อกี้ผมชอบตัวอย่างเนาะซึมเศร้าเนี่ยถ้าป่าอีกประเภทหนึ่งสมมติทำงานมันต้องมีมาตรฐานยังไง forest workation forest telework อะไรพวกนี้ที่กำหนดเนี่ยลักษณะของคนทำงานหนึ่งสำนักงานต้องมี สิ่งอำนวยความสะดวกระดับหนึ่ง ข้อที่สองคืออย่างเช่นอาคารเนี่ยจะถูกออกแบบมาไม่สูงนักไม่เข้าไปอยู่ในจุดที่เป็นชนเรือนยอด และมองเห็นกระจกและเห็นทิศทาง อะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งมันจะมีการออกแบบออกมาให้พร้อมสำหรับทำงาน ในขณะเดียวกันประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเราต้องสามารถพร้อมเห็น โอ้โห อะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันไม่ใช่แบบเอาโรงแรมไปอยู่กลางป่าอย่างเดียวแต่มันต้องมีวิธีการจัดการ โอ้ ที่เหมาะสมแล้วก็ ครับ อันนี้เขาก็มี แต่ต้องเป็น nature base นะครับ มันมี certification ที่คนไทยสามารถไปดูแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยลองเอามาทำเองได้ไหมครับ เยอะแยะเลยครับ เยอะแยะเลย เพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยป่าเขาเซอร์ติฟายเพื่อแต่ละวัตถุประสงค์ ก็คือ Google ได้เลย ได้ เลย ครับได้ครับ โอ้ หรือไปดูผมแนะนำใครที่สนใจมัน ครั มี บ โปรเจกต์หนึ่งระดับยุโรปก็คือว่าซินเซียเป็นโปรเจกต์ชื่อว่าซินเซีย จริงใจเนี่ยเหรอ จริงใจ แต่เป็นโปรเจกต์ที่จริงคือเป็นโปรเจกต์ที่รวมหลายๆประเทศในยุโรปที่ Forest Ecosystem Service เฮ้ย มีเรื่องนี้ด้วย มีเรื่องนี้ด้วย แล้วก็ตัวหัวหน้าโครงการคือศาสตราจารย์ชินโกะชิบะตะ ซึ่งทำงานกับผมอยู่ตอน เนี่ นี้ ยโอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าขิง ไม่คือผมก็เรียนรู้จากอาจารย์ชิบะตะไงเพราะว่าท่านโอ้โหประสบการณ์เยอะ ผมเลยอินไงฮะอินเรื่องนี้ เข้าใจเลยอาจารย์ว่าอาจารย์อินแต่ว่า ครับ ในเมื่ออาจารย์รู้จักกับศาสตราจารย์ชิบะตะเนี่ยให้อาจารย์ช่วยคิดหน่อยเพราะว่าผมว่าวันนี้คนฟังไอเดียบันเจิดมากเพราะว่าเทรนด์มันมาด้วยอาจารย์ outdoor generation เนี่ยมันเทรนด์มันก็มาด้วย โอกาสของประเทศไทยที่เราสามารถทำได้อาจารย์คิดว่ามีอะไรบ้าง อาจจะละไอ้เรื่องข้อจำกัดไว้ก่อนหมายถึงว่าเอาจินตนาการของอาจารย์ที่อยากจะเห็น แล้วก็เขาเรียกว่าใช้มันแบบไม่ได้ไปทำร้ายมันด้วยอะแล้วก็ให้เราได้โอกาสทางเศรษฐกิจมากขึ้นด้วยครับอาจารย์ ผมว่าเป็นโอกาสที่ยั่งยืน อืม คำว่ายั่งยืนประการแรกคือ ผมว่ามนุษย์ของเราเนี่ยคนไทยเนี่ยจะไปบอกให้เขาร่วมอนุรักษ์ป่า แต่เขาไม่ได้ไปซึมซับประโยชน์ของมันเลยเนี่ยใครจะไปร่วมอนุรักษ์กับเรา ดังนั้นเราจะต้องทำให้ป่าบ้านเราเนี่ยถูกแชร์กันใช้ประโยชน์ แต่การใช้ประโยชน์ในที่นี้คือทางตรงทางอ้อมที่ผมเรียนไป และทุกคนสามารถเข้าถึงทรัพยากรหนึ่งก็คือให้เขาเข้าไปร่วมใช้ประโยชน์ และเห็นคุณค่ามัน ประการที่สองคือถึงเวลาแล้วนะครับ ป่าในบ้านเราประมาณ100 ล้านไร่เนี่ยที่เป็นป่าธรรมชาติ หรือที่เป็นสวนป่าของรัฐวิสาหกิจ หรือสวนป่าของภาคเอกชน จะต้องถูกส่งเสริมโดยมีกองทุน หรือมีหน่วยงานที่ไปพัฒนาการใช้ประโยชน์ที่เป็น Forest Ecosystem Service Innovation ผมใช้คำนี้นะครับ ผมว่าต้องทำเพราะป่าแต่ละแห่งมันมีเสน่ห์ของมัน และผมยืนยันนะครับ ป่าแต่ละที่เนี่ยไม่ได้ใช้ได้ทุกอย่างจะต้องดึงจุดแข็งของมันเข้ามา แล้วก็ทำเป็นเชิงธุรกิจแต่บนพื้นฐานคือยั่งยืนและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนี่คือหลักการนี้ครับ โอกาสเพียบเลย ถามเพิ่มเติมอย่างในมุมของเป็นตัวแทนของกลุ่มคนที่ทำด้านเทคโนโลยีแล้วกันผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะมีพยายามคิดไอเดียใหม่ๆว่าเฮ้ยเอามาเทคโนโลยีทำอะไรดีผมคิดว่า area ของการบริหารจัดการป่าไม้เนี่ยมี opportunity เต็มไปหมดเลย อาจารย์พอชี้ช่องให้ได้ไหมครับว่าถ้าสมมุติว่าทางกลุ่มน้องๆหรือเพื่อนๆที่ฟังอยู่เนี่ยเขามีช่องทางอะไรบ้างที่จะมา engage ตรงนี้ได้ สมมติเราฟังดูแล้วแบบเฮ้ย
อยากใช้ AI มาทำนู่นอยากเอา database มา เขา ทำนี่ ทำไบโอเทคอยู่แล้วเขา ทำไบโอ ทำ เท อะไร คอ เต็ม ยู่ ไป แล้ว หมด เนี่ยมีช่องอะไรบ้างที่มันจะเล่นได้ ตอนนี้ในระดับนโยบายเนี่ยเรามีองค์กรหนึ่งชื่อว่าสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ อืม ซึ่งคุมระบบสารสนเทศที่ดินทั้งประเทศ อ๋อ และก็มีข้อมูลเชิงลึกว่าที่ดินในราชอาณาจักรไทยใช้ประโยชน์อะไรทำอะไรและมีป่าเท่าไหร่ อืม และขณะที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ดูแลป่าเยอะที่สุด ครับ แต่ผมเรียนทุกท่านนะฮะป่าในบ้านเราดูแลโดย9กรม5กระทรวง โอ้โห ไม่ใช่กระทรวงทรัพย์อย่างเดียว โอ้ ที่ธนารัฐที่ราชพัสดุที่สาธารณประโยชน์ทั้งหลายเนี่ยก็เกี่ยวข้องทั้งนั้นอ่ะซึ่งข้อมูลเหล่านี้ผมยกตัวอย่างโอกาสหนึ่งที่คนนึกไม่ถึง ตอนนี้เรามีที่ดินประเภทหนึ่งที่เราจัดสรรให้ราษฎรที่เรียกว่าที่คอทช ครับ เรามีเป้าหมายประมาณ5 ล้านไร่ ย่อมาจากอะไรคอทช คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติมีนโยบายก็ไปจัดสรรที่ดินตรง ครั นี้ บ ยกตัวอย่างที่ตรงนี้5 ล้านไร่เนี่ยมันใหญ่มาก ซึ่งประชาชนส่วนหนึ่งมีความประสงค์ที่จะมาพัฒนาให้เป็นป่า เพื่อการใช้ประโยชน์ที่หลากหลาย อืม อาจจะเป็นประมาณ1 ล้านไร่ก็ถือว่าใหญ่ อืม เพราะในต่างประเทศอ่ะบางมหาลัยในไต้หวันเนี่ยมหาลัยที่มีป่าสาธิตของตัวเองเนี่ย อืม ทำรายได้ให้มากกว่าคณะแพทย์ด้วยซ้ำไป เฮ้ย ครับเพราะว่ามันมีการใช้ประโยชน์เชิงธุรกิจเต็มรูปแบบแต่ไม่เสื่อมโทรมนะครับ สุดยอด อะไรต่างๆพวกนี้เพราะฉะนั้นประเทศไทยมีป่าธรรมชาติประมาณ102 ล้านไร่ อืม แล้วมีป่าเศรษฐกิจเต็มไปหมดอะ อืม ต้องถูกยกระดับขึ้นมาและให้เป็นเชิงธุรกิจเต็ม ครับ รูปแบบ ครับ แต่รัฐบาลจะต้องสนับสนุนอย่างจริงจังนะครับ อ่า สนับสนุนประการแรกคือเรื่องของไม่ว่าจะเป็น BOI การสนับสนุนหรือการลงทุน อืม สองคือพยายามออกระเบียบหรือกฎหมายหรือนโยบายที่ไม่เป็นอุปสรรคต่อเขา ครับ ให้มันเอื้อในการที่เขาจะทำดีอะ อืม เพื่อการพัฒนาธุรกิจ อืม เพราะว่าโลกยุคใหม่มันต้องพัฒนาเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมบนพื้นฐานทรัพยากร ครับ ครับ แล้วก็ประเด็นอีกประการหนึ่งคือที่เราเกิดน้ำท่วมดินถล่ม อืม ทุกวันนี้ภัยพิบัติ ข้อเท็จจริงประการหนึ่งที่ไม่มีการพูดถึงกันน่ะระบบเตือนภัย ใช่ มันต้องอยู่ในป่า ฮะ มันคือต้นทางไงฮะ อ๋อก็จริง ภูเขานะฮะอย่างเช่นหาดใหญ่เนี่ยเขาคอหงส์อยู่ตรงกลาง แล้วเรามีข้อมูลไหมว่า น้ำที่มันไหลจากภูเขาที่สะเดาที่เขาหงส์เนี่ยมันมาถึงไหนแล้ว อ๋อ แล้วก่อนจะมาถึงชุมชนเมือง เราไม่มีระบบดา เพ ต้า ราะ เบ ส่ ส วน ตัว ใหญ่ นี้เลย เขาจะมีดัตต้าเบสตรงคลอง ก็ใกล้ชุมชนนะ ค ฮะ รับครับ แต่ประเทศไทยเทคโนโลยีอย่างเช่นกรมฝนหลวงกรมอุตุนิยมวิทยามีเรดาร์สามารถที่จะไปเช็คและวางระบบโทรมาตรได้ หรือในภาคเหนือปี 57เนี่ยเรามีน้ำท่วมและดินถล่ม ใช่ครับ แล้วถามว่าดินถล่มมันมาจากไหนอะฮะหลายคนบอกว่าต่อให้ป่าสมบูรณ์ยังไง ถ้าฝนตกความเข้มข้นสูงเฉพาะพื้นที่สูง ยังไงมันก็พัง ถูก แต่บรรเทาได้ไงฮะ อ๋อ แต่เราไปแมเนจได้เนี่ยเรารู้ว่าตรงนี้มันพรอบพัง เราก็ทำเป็นขั้นบันไดหรือเบี่ยงน้ำตามหลักวิศวกรรม โอ้โห เพราะเรามีทั้งเชิงวิศวะกับเชิงพืช ครับ เอาเลือกระบบปลูกต้นไม้ที่ระบบรากที่สามารถจับพื้นได้ อืม เราต้องอินเทนซีฟแล้วฮะ อืม เพราะฉะนั้นป่าเนี่ยมันให้ศักยภาพที่เป็นภูมิคุ้มกันเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมของประเทศได้ด้วย คือพอคุยมาตรงนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของโอกาสทางธุรกิจอย่างเดียว แต่มันเป็น climate adaptation ถ้าเรา ครับ ทำมันถูกทางบริหารจัดการป่าไม้ได้ถูกทางแล้วถ้าอย่างที่คุณทิวถามเมื่อกี้ถ้าโอกาสอีกเยอะเลยนะ ในเชิงเทคโนโลยี แต่อาจจะต้องไปลงดีเทลไปอ่าน มีอะไรอ่านง่ายๆไหมอาจารย์ให้เขาไปนั่งเช็คว่าตรงนี้น่าจะเหมาะกับชั้นตรงนี้น่าจะเหมาะกับชั้น ตอนนี้ประเทศไทยพยายามทำ SEA Strategic Environment Assessment คือว่าพื้นที่ป่าในไทยเนี่ยมีศักยภาพทำอะไรได้บ้าง ครับ และไม่ควรทำอะไร เช่น อ่า อันนี้คือควรเป็นแหล่งรดดินและน้ำนี่ควรเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ครับ นี่ควรเป็นแหล่งป่าชุมชน ครับครับ ตอนนี้กำลังพยายามที่จะทำโดยเริ่มแรกทราบว่าเขากำลังจะเริ่มทำที่เขาใหญ่ก่อนที่แรก อ๋อ และขยายไปที่อื่นๆถ้าตรงนี้เสร็จเนี่ยผมคิดว่าคนที่จะมาทำธุรกิจ หรือภาคประชาชนที่ต้องการเสนอแนะการใช้ประโยชน์หรือไปเช่าหรือไปขออนุญาตเนี่ยก็จะมีดาต้าเบสสำหรับการตัดสินใจมากขึ้นครับ ซึ่งตอนนี้มันจะเสร็จเมื่อไหร่ครับอาจารย์ โอ้ต้องถามรัฐบาลแล้วครับ ปัจจุบันนี้ในแวดวงของอาจารย์เนี่ยแวดวงป่าไม้หรือสัตว์ หรืออะไรที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยมันมีบุคลากรเพียงพอไหมหรืออยากได้บุคลากรจากหลากหลายอุตสาหกรรมมานั่งคุยกันมาเจอกันความเคลื่อนไหวในบุคลากรในแวดวงนี้เป็นไง ผมว่าปัญหาป่าไม้ทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องป่าไม้เป็นหลัก อืม ผมเป็นภาษาวัฒกรรมนะครับ ฮะ ก็คือปัญหาป่าไม้ตัวป่าไม้ไม่ใช่ปัญหา แต่ปัจจัยภายนอก อืม ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นความยากจน อืม การไร้ที่ดินทำกิน อ่า นั่นคือสิ่งที่เป็นแฟกเตอร์ที่มีผลกระทบสูง ครับ เราจะทำยังไงให้ manage ปัจจัยเหล่านี้ให้ได้ อืม
เกิดเดียวได้เพราะฉะนั้นการทำงานด้านป่าไม้ในเมื่อมีแฟกเตอร์ภายนอกเยอะจะทำโดยหน่วยงานด้านป่าไม้อย่างเดียวไม่สำเร็จไม่สำเร็จหรอกครับ แสดงว่าวันนี้มันเป็นอย่างนั้นอยู่ไซโลระดับหนึ่ง โดยขอบเขตของนโยบายและกฎหมายมันให้อำนาจพนักงานเจ้าหน้าที่ในการทำและคนนอกจะต้องมาขออนุญาตนะแต่การกระจายอำนาจสิ่งที่คนเรียกร้องกันเนี่ยคือจะทำยังไงให้กระจายในระดับที่เหมาะสมเพื่อที่จะให้สเต็กโฮเดอร์เข้ามามีส่วนร่วมเสนอไอเดียเสนอทางแก้เสนอโซลูชันอะไรแบบนั้นครับจะทำยังไงให้เป็นรูปธรรมแต่จริงนะผมว่ามันคล้ายๆอุตสาหกรรมเหมืองอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบมันเป็นอุตสาหกรรมเฉพาะบางทีเราก็ไม่อยากไปยุ่งเนาะเพราะเราไม่เกี่ยวกับเราแต่พอฟังอาจารย์เฮ้ยมันเกี่ยวกับเรามากๆเลยเพราะอย่างน้อยเราก็เป็นถ้าเหมืองแร่ตอนนี้แทบ 100% อยู่ในป่าเพราะฉะนั้นอยู่บนฐานทรัพยากรป่าไม้ทั้งนั้นอ่ะแหล่งน้ำตอนนี้ถ้าจะสร้างอ่างเก็บน้ำที่หนึ่งไปเอาที่ไหนฮะจะไปซื้อที่เอกชนเพื่อทำแหล่งน้ำเป็นไปไม่ได้จริงก็อยู่ใน ก็เอาที่ป่านี่แหละเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำเหมืองแร่ก็ที่ป่ามันคือต้นทุนทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมเราก็กลับมาแล้วว่าแล้วป่าตรงไหนทำอะไรได้บ้างต้องรู้แล้วแหละครับกลับมาเรื่องเดิมเลยครับอาจารย์มีควิกวินไหมที่อาจารย์อยากเห็นในปี2ปีในสิ่งที่อาจารย์ทำอยู่หรือแบบจะชวนวันนี้ผมว่าคนฟังส่วนใหญ่1คนรุ่นใหม่2คือนักธุรกิจแล้วอาจจะมีนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยที่สนใจอาจารย์อยากชวนเขามาทำอะไรกันไหมควิกวินแรกที่ผมอยากทำเป็นการส่วนตัวนะ ภายใน1ปีผมมีระบบเตือนภัยน้ำท่วมดินถล่มที่ภาคเหนือแล้วก็ที่หาดใหญ่ให้เสร็จภายใน1ปีโดยเอาแนวทางที่ผมเสนอครม.เนี่ยเอาไปใช้ซึ่งคิดตกผลึกโดยผู้เชี่ยวชาญคิดทั้งหมดประมาณ30หน่วยงานและผู้เชี่ยวชาญทั่วประเทศเพียงแต่ขอความกรุณารัฐบาลหยิบไปใช้ แล้วถ้าเชิญชวนคนอื่นๆมาร่วมกันทำล่ะครับรัฐบาลทำคนเดียวไม่ได้ทั้งภาคเอกชนผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการเราจะมี1ชุมชนท้องถิ่นที่รู้จริงนะครับที่ภาคเหนือที่เกิดภัยพิบัติที่ล้อๆกันอยู่นี่เกิดจากการวอร์นิ่งของชุมชนท้องถิ่นใช่ถูกในอดีตเคาะกะลาเคาะอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็นักวิชาการสื่อมวลชนแล้วก็หน่วยงานภาครัฐหน่วยงานภาคเอกชนต้องร่วมกันเพราะว่าองค์ความรู้พวกนี้ไม่ง่ายแต่ตอนนี้เราเสนอไปแล้วขอให้นำไปใช้แล้วก็ให้เป็นควิกวินก็คือต่อไปจะเกิดน้ำท่วมทีอย่าเพิ่งบอกตอนประมาณ1 ชั่วโมง ขนของไม่ทันขอให้เรารู้ก่อนและในขณะที่มีการท่วมซ้ำมีการถล่มซ้ำจะต้องไม่เกิดขึ้นอีกแล้วเพราะเรามีระบบทั้งทางเชิงพืชและทางวิศวกรรมเข้าไปใช้ซึ่งเสนอครบวงจรหมดแล้วครับโอ้โหอาจารย์ทำเตรียมพร้อมไว้อยู่แล้วใช้ได้เลยในปีหน้าก็รอรัฐบาลใหม่ แต่ผมช่วงท้ายแล้วกันเดี๋ยวคุณทิวอาจจะมีอะไรปิดท้ายผมคิดว่าวันนี้เป็นการเปิดประเด็นแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณคุณทิวมากที่พาอาจารย์มาอยู่ในเนี่ยเรดาร์แล้วอยู่ในที่นั่งตรงนี้เพราะผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีคนอยากจะคุยกับอาจารย์เยอะผมเองก็ยังมีคำถามมาเลยคำถามเพราะว่าป่าไม้มันเป็นเรื่องที่เราอย่างที่บอกนะ1รู้สึกว่ามันไกลตัวเรา2ภาพจำมันคือเรื่องอนุรักษ์แต่ผมคิดว่าหลังจากนี้ไดอะล็อกของป่าไม้หรือการใช้ทรัพยากรนี้อย่างเป็นประโยชน์คุ้มค่าแล้วก็ทำให้ทุกคนได้ผลประโยชน์เท่าเทียมกันแล้วใช้เทคโนโลยีเข้าไปด้วยเนี่ยมันอาจจะเป็นผมไม่รู้ว่าใช้คำนี้หรือเปล่า New S Curve ของเราก็ได้จะเป็น enabling factor ให้กับธุรกิจอื่นๆเศรษฐกิจอื่นๆและงานวิจัยอื่นๆที่จะโผล่ขึ้นมาอีกมากมายซึ่งดีกับทั้งประเทศดีกับทั้งทรัพยากรที่มีอยู่ผมว่านี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆที่เข้ามาเปิดโลกให้กับพวกเราคุณทีมีอะไรอยากจะทิ้งท้ายไหมครับครับผมก็อยากเสริมในมุมของฝั่งเทคโนโลยีแล้วกันคือในมุมของผมเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของป่าไม้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเพราะว่าประเด็นที่ผมสนใจเนี่ยจะเป็นลักษณะว่าเฮ้ยเราจะพัฒนาเทคโนโลยีในประเทศไทยยังไงที่มันสามารถไปแข่งขันในต่างประเทศได้ใช่ไหมเราพูดถึงS curve ใหม่ๆ industry ใหม่ๆแต่ว่าพอมาคิดดูว่ามันจะแข่งกันยังไงจริงๆนี่เทคโนโลยีเนี่ยมันก็มี input แค่ 2-3 อย่างแหละ1เงิน2คน3ทรัพยากรต่างๆใช่ไหมครับเงินเราก็อาจจะสู้ต่างชาติไม่ได้คนเราก็มีคนเก่งๆแต่มันเก่งแค่บางคนมันไม่ได้มีการลงทุน R&D แบบต่อเนื่องหลาย10 ปีมันคนก็สู้ไม่ได้แต่ก็มาตกผลึกว่าเฮ้ยแต่ว่าเรามีป่าไม้เนี่ยที่อาจารย์เองก็ยืนยันว่าเรามีป่าไม้ที่มีความหลากหลายมีความดีกว่าต่างประเทศเพราะฉะนั้นถ้าเราเอากลุ่มของเทคโนโลยีเนี่ยมาจับตรงนี้มากขึ้นมันน่าจะมีเทคโนโลยีที่มันเบสอยู่บนป่าไม้เนี่ยที่เราไปสามารถแข่งขันในเวที
ต่างประเทศได้ จริง ครับแล้วก็ผมว่าชาเลนจ์อย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราพูดถึงป่าไม้เนี่ยมันจะดูแบบว่าเหมือนเป็นคนละกลุ่มกับเทคโนโลยีมากๆเลยอันนี้จริงๆเราก็มี MOU กับทางเกษตรด้วยนะเพิ่งเซ็นกันไปเพื่อมาทำไอ้พวกนี้แหละจริงจังมากขึ้น คือผมว่าคนที่เข้าเรียนป่าไม้ก็อาจจะไม่ใช่คนที่แบบมีเบสเทคโนโลยีคนที่มีเบสเทคโนโลยีก็อย่างตอนที่ผมทำงานด้วยกันกับอาจารย์นี่โอ้โหพากันนั่งรถตู้ไปทัวร์กันแบบ7-8 จังหวัดภาคเหนือลงสำรวจสนุกมากก็อยากให้มีการร่วมมือของ2คอมมูนิตี้พวกนี้มากขึ้นผมคิดว่าเป็นประตูที่เปิดนะครับทั้งในแง่ของนวัตกรรมเนาะนักวิจัยนักวิชาการอาจารย์ที่มีความเข้าใจเรื่องนี้บูรณาการได้แล้วก็ฝั่งผมว่าแฟนๆรายการส่วนใหญ่คนทำงานคนทำธุรกิจผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นการรวมตัวกันที่สร้างอะไรใหม่ๆแล้วก็น่าจะสารฝันอาจารย์ให้มันเกิดขึ้นจริงแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่องรัฐบาลแล้วกันนะอาจารย์ครับ แล้วก็เดี๋ยวขอไปเที่ยวพะเยาหน่อยนะฮะไปดูป่าไม้ของอาจารย์วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ครับ